เรื่องที่หลายคนกำลังทำกันทั่วบ้านทั่วเมืองแต่กลับทำแบบไม่รู้เหนือรู้ใต้จนชีวิตแทนที่จะรุ่งเรืองกลับกลายเป็นร่วงโรยเคยรู้สึกไหมว่าทำไมพักนี้หยิบจับอะไรก็ติดขัดเหมือนมีกำแพงที่มองไม่เห็นมากั้นไว้จะไปทำบุญที่ไหนเขาก็บอกให้จุดธูป16 ดอกกลางแจ้งเพื่อเปิดทางแต่ทำไมยิ่งจุดใจยิ่งสั่นยิ่งจุดชีวิตยิ่งมืดมนนั่นแหละคือสิ่งที่จะมาคุยกันในวันนี้เพราะการสื่อสารกับสิ่งศักดิ์สิทธิ์ไม่ใช่เรื่องล้อเล่นถ้าทำผิดวิธีแทนที่จะเป็นการเปิดประตูสวรรค์มันอาจกลายเป็นการเปิดประตูรับเอาสิ่งที่มองไม่เห็นให้ตามเรากลับบ้านมาด้วยก็ได้ปริศนาแห่งเลข16และความลับของชั้นฟ้ามาฟังยายนะลูกหลานการที่เราจะทำอะไรสักอย่างเราต้องเข้าใจรากเหง้าของมันก่อนเลข16ที่พวกเราได้ยินกันจนชินหูเนี่ยมันไม่ได้มีไว้เพื่อความสวยงามหรือเป็นแค่จำนวนที่นึกจะหยิบมาจุดก็จุดได้ตามใจชอบแต่มันมีความหมายลึกซึ้งที่สืบทอดกันมาแต่โบราณกาลเลข16นี้คือตัวแทนของสวรรค์16ชั้นฟ้าหรือที่คนเฒ่าคนแก่ท่านเรียกว่าโสรถพรหมนั่นเองในสมัยก่อนเวลาที่ผู้คนมีความทุกข์หนักหนาประสาที่ว่าหันหน้าไปพึ่งใครไม่ได้แล้วจริงๆเขาจะทำพิธีบอกกล่าวต่อฟ้าดินเพื่อให้คำอธิษฐานนั้นส่งผ่านชั้นฟ้าทั้ง16ชั้นขึ้นไปถึงเบื้องบนเป็นการขอขมาลาโทษต่อเจ้ากรรมนายเวรและขอเปิดทางสว่างให้กับดวงชะตาที่มืดมิดยายอยากให้พวกเราลองนึกภาพตามนะสวรรค์แต่ละชั้นนั้นมีความสว่างไสวและความละเอียดของจิตที่ต่างกันการจุดธูป16 ดอกจึงเปรียบเสมือนการส่งสัญญาณวิทยุที่ต้องปรับจูนคลื่นให้ตรงกันทุกช่องสัญญาณเพื่อให้พลังงานที่บริสุทธิ์ที่สุดรับรู้ถึงความเจตนาของเราแต่ทว่าในความศักดิ์สิทธิ์นั้นมีความน่ากลัวแฝงอยู่เพราะเมื่อเราประกาศก้องกลางแจ้งว่าจะขอเปิดทางนั่นหมายความว่าเรากำลังทำตัวเป็นประภาคารท่ามกลางความมืดมิดในโลกวิญญาณไม่ใช่แค่เทวดาเท่านั้นที่มองเห็นแต่พวกสัมภเวสีวิญญาณเร่ร่อนหรือแม้แต่เจ้ากรรมนายเวรที่เฝ้ารอจังหวะอยู่เขาก็เห็นแสงสว่างนี้เช่นกันหากจิตของเราไม่นิ่งพอหรือทำด้วยความโลภที่ไร้ซึ่งสติการสื่อสารนั้นจะไขว้เขวทันทียายเคยเห็นคนรุ่นใหม่หลายคนเดินถือธูปกำใหญ่ไปยืนกลางแดดจัดๆท่องบทสวดตามโทรศัพท์มือถือแบบรีบๆร้อนๆเหงื่อไหลใครย้อยใจพวักพวนอยู่กับธุระที่ต้องไปทำต่อแบบนั้นนะลูกหลานเอ๋ยท่านเรียกว่าจุดธูปส่งเดชเมื่อใจเราไม่เชื่อมต่อกับธูปที่อยู่ในมือควันธูปที่ลอยขึ้นไปมันก็เป็นแค่ควันไฟธรรมดาที่ไร้พลังแต่มันกลับไปดึงดูดเอาพลังงานลบที่วนเวียนอยู่รอบตัวเราให้เข้ามาใกล้ชิดกว่าเดิมเพราะสิ่งเหล่านั้นเขาหิวโหยแสงบุญเมื่อเห็นคนใจอ่อนแอจุดธูปอธิษฐานเขาก็จะพากันมาห้อมล้อมเพื่อเรารับส่วนแบ่งคนโบราณท่านถึงได้กำชับนักกำชับหนาว่าก่อนจะจุดธูป16 ดอกเนี่ยต้องเตรียมกายเตรียมใจให้พร้อมเสียก่อนไม่ใช่ว่านึกจะทำก็ทำเพราะถ้าเจ้าไม่สามารถคุมกระแสของตัวเองได้สิ่งที่จะตามเจ้ากลับบ้านหลังจากธูปมอดดับไปไม่ใช่โชคลาภหรอกนะแต่มันคือเมาดำที่เกาะติดไหลเจ้ามาโดยที่เจ้าไม่รู้ตัวลูกหลานรู้ไหมว่าทำไมต้องจุดกลางแจ้งเท่านั้นคำว่ากลางแจ้งในความหมายของคุณสมัยก่อนไม่ใช่แค่ที่ที่ไม่มีหลังคาบังนะแต่มันหมายถึงที่ที่พระอาทิตย์สามารถส่องแสงลงมาถึงดินได้โดยตรงเพื่อให้พ่อแม่ธรณีและพ่อแม่โพธิ์ศพเป็นพยานในการกระทำของเราการเชื่อมโยงระหว่างดินกับฟ้านี่เองที่เป็นจุดที่สำคัญที่สุดแต่ความผิดพลาดมักจะเกิดขึ้นตรงนี้แหละเมื่อเราเปิดประตูสื่อสารแบบกว้างขวางขนาดนั้นแต่เราดันไม่รู้วิธีปิดหรือวิธีป้องกันตนเองความลับของสวรรค์16ชั้นฟ้านี้ยังมีความสอดคล้องกับเรื่องของจิตวิญญาณภายในตัวเราด้วยนะลูกการที่เราจะขอให้สวรรค์เปิดทางให้เราต้องเปิดทางในใจตัวเองเสียก่อนถ้าในใจเรายังมีแต่ความแค้นความพยาบาทหรือความสงสัยในพิธีกรรมที่ทำอยู่ต่อให้จุดธูปเป็น100 ดอกสวรรค์ก็ไม่ได้ยินหรอกลูกเอ๋ยมีแต่พวกผีป่าผีเขาเท่านั้นแหละที่จะมาล้อเล่นกับความเชื่อของเจ้าดังนั้นก่อนที่เราจะก้าวไปถึงขั้นตอนการจุดธูปจริงๆอยากให้พวกเราตั้งสติให้มั่นลองสำรวจตัวเองดูซิว่าตอนนี้ในหัวของเจ้าคิดอะไรอยู่เจ้ากำลังจะขอพรเพราะความอยากได้
หรือเจ้ากำลังจะขอขมาเพราะความสำนึกผิดจริงๆ 2 ความรู้สึกนี้ให้ผลต่างกันราวฟ้ากับเหวเลยนะลูกหลานและความประมาทเพียงนิดเดียวในการเตรียมตัวนี่แหละที่ทำให้หลายคนต้องเจอเรื่องแปลกๆหลังจากจบพิธีไปแล้วซึ่งเรื่องที่ยายจะเล่าต่อไปนี้คือสิ่งที่เกิดขึ้นจริงกับคนที่ทำพิธีนี้แบบผิดที่ผิดทางและผิดเวลาจนเกือบเอาชีวิตไม่รอดรอยร้าวในพิธีกรรมและภัยที่มองไม่เห็นเมื่อกี้เราคุยกันเรื่องความหมายของเลข16ไปแล้วใช่ไหมลูกทีนี้มาถึงส่วนที่น่ากลัวที่สุดนั่นคือความผิดพลาดที่คนส่วนใหญ่มักมองข้ามยายจะบอกให้ว่าการจุดธูป16 ดอกผิดวิธีนั้นมันมีหน้าตาเป็นยังไงและทำไมยายถึงต้องเตือนด้วยน้ำเสียงจริงจังขนาดนี้ความผิดพลาดประการแรกที่เห็นได้ชัดที่สุดคือการเลือกเวลาลูกหลานหลายคนชอบคิดว่าสะดวกตอนไหนก็จุดตอนนั้นบางคนจุดตอนใกล้ค่ำบางคนจุดตอนเที่ยงคืนเพราะคิดว่าสงบดีแต่รู้ไหมว่านั่นคือช่วงเวลาที่ทางผีผานกำลังเปิดกว้างที่สุดการจุดธูป16 ดอกในช่วงเวลาที่แสงตะวันดับสูญหรือในช่วงที่อากาศกำลังเปลี่ยนถ่ายจากวันสู่คืนเป็นการอัญเชิญวิญญาณที่อยู่ผิดที่ผิดทางให้เข้ามาหาเราได้ง่ายที่สุดควันธูปในยามวิกาลเปรียบเสมือนอาหารเลิศรสที่เย้ายวนวิญญาณหิวโหยให้ตามกลิ่นมาจนถึงตัวคนจุดมีเรื่องเล่าจากคนแถวบ้านยายเมื่อหลาย10 ปีก่อนเป็นชายหนุ่มคนหนึ่งที่ชีวิตล้มละลายเขาได้ยินเรื่องการจุดธูป16 ดอกกลางแจ้งมาแบบผิดถูกด้วยความใจร้อนและอยากโรยทางลัดเขาไปยืนกลางลานบ้านตอนโพลเพลจุดธูป16 ดอกแล้วกล่าวคำสาบานด้วยอารมณ์ที่เกรี้ยวกราดท้าทายฟ้าดินว่าถ้าไม่โรยวันนี้ก็ขอตายเสียดีกว่าลูกหลานรู้ไหมว่าเกิดอะไรขึ้นหลังจากธูปมอดดับไปเขารู้สึกหนักอึ้งที่คอเหมือนมีใครมานั่งทับอยู่ตลอดเวลาตกกลางคืนนอนไม่ได้ยินเสียงลมพัดแต่กลับได้ยินเสียงคนเดินวนรอบเตียงและที่น่าสยดสยองที่สุดคือทุกครั้งที่เขาหลับตาเขาจะเห็นภาพผู้หญิงผมยาวปิดหน้ายืนอยู่ที่ปลายทางเสมอนั้นเป็นเพราะอะไรเพราะเขาจุดธูปด้วยจิตที่เป็นพิษและในเวลาที่ประตูผีกำลังเปิดการสื่อสารของเขามันไปไม่ถึงสวรรค์หรอกลูกแต่มันไปถึงจิตอาฆาตของสัมภเวสีที่อยู่แถวนั้นต่างหากเขาเปิดทางให้สวรรค์ไม่ได้แต่เขากลับเปิดประตูบ้านรับเอาวิญญาณเร่ร่อนเข้ามาแทนนี่แหละคือความหมายของคำว่าวิญญาณตามกลับบ้านที่ใหญ่เตือนไว้ความผิดพลาดประการที่2คือสถานที่คำว่ากลางแจ้งไม่ใช่ว่าไปยืนจุดตรงไหนก็ได้นะลูกหลานบางคนไปจุดใต้ต้นไม้ใหญ่ที่ขลังเพราะคิดว่าศักดิ์สิทธิ์แต่หารู้ไหมว่าต้นไม้ใหญ่นั้นแหละคือที่พำนักของรุกขเทวดาหรือบางทีก็เป็นวิญญาณที่อาศัยสถิตอยู่การไปจุดธูป16 ดอกใต้เงาไม้ใหญ่เป็นการรบกวนท่านและถ้าเราไม่ได้ทำการขอขมาเจ้าที่เจ้าทางเสียก่อนแสงควันธูปนั้นอาจกลายเป็นการลบหลู่โดยที่เราไม่ตั้งใจการจุดธูป16 ดอกที่ถูกต้องจิตต้องนิ่งสภาพแวดล้อมต้องเอื้ออำนวยและที่สำคัญที่สุดคือคำกล่าวหลายคนใช้บทสวดที่ยาวจนจำไม่ได้สวดผิดสวดถูกข้ามประโยคนั้นตกประโยคนี้การสื่อสารที่ขาดตอนเปรียบเสมือนการส่งจดหมายที่เขียนที่อยู่ผิดซองมันไปไม่ถึงเป้าหมายและที่ร้ายไปกว่านั้นคือการสวดด้วยความโลภจนลืมการขออโหสิกรรมคนโบราณท่านสอนว่าก่อนจะขอรับพรต้องขออภัยในสิ่งที่เคยทำพลาดไปก่อนเพราะถ้าเจ้ายังมีหนี้กรรมที่ยังไม่ได้ชำระการจะไปขอเอาโชคลาภใหม่ๆมาเติมในถังที่รั่วอยู่นะมันเป็นไปไม่ได้หรอกลูกแต่คนสมัยนี้ใจร้อนอยากได้ผลเร็วๆเลยข้ามขั้นตอนสำคัญนี้ไปเสียหมดการข้ามขั้นตอนการขอขมาแล้วมุ่งไปที่การขอโชคลาภอย่างเดียวนี่แหละที่ทำให้เจ้ากรรมนายเวรเขาพิโรธเขาจะรู้สึกว่าเจ้ายังมีหนี้ข้าอยู่แต่กลับจะไปหาเงินทองมาใช้สุขสบายคนเดียวงั้นหรือเมื่อเขาโกรธเขาก็จะยิ่งขัดขวางและนั่นทำให้ชีวิตของบางคนแย่ลงหลังจากทำพิธีลูกหลานฟังยายนะการจุดธูป16 ดอกไม่ใช่การสั่งฟ้าให้ประทานพรแต่มันคือการปรับสมดุลระหว่างเรากับจักรวาล
ถ้าเราทำผิดสมดุลภัยมืดที่มองไม่เห็นจะเข้ามาแทนที่ทันที และที่น่ากลัวที่สุดคืออาการจิตตกหลังจากทำเสร็จ ถ้าใครทำแล้วรู้สึกกระสับกระส่ายขนลุกบ่อยๆหรือได้กลิ่นธูปทั้งที่ไม่มีใครจุดนั่นเป็นสัญญาณเตือนแล้วว่ามีอะไรบางอย่างตามเจ้ามาจริงๆแต่ลูกหลานอย่าเพิ่งตกใจกลัวไปจนไม่กล้าทำอะไรเลยนะเพราะทุกอย่างมีทางแก้และมีวิธีที่ถูกต้องเสมอยายจะสอนให้ว่าการเตรียมตัวที่แท้จริงน่ะเขาต้องเริ่มจากอะไรข้างในตัวเราก่อนจะไปถึงธูปในมือและที่สำคัญคือมีสัญญาณเตือนภัยบางอย่างที่เจ้าต้องสังเกตให้ดีถ้าเจอสัญญาณเหล่านี้ขณะจุดธูปเจ้าต้องหยุดทันทีอยากรู้ไหมว่ามันคืออะไรกลิ่นสาบสางกลางพิธีและชัยภูมิที่ถูกปิดตายยายเคยเจอมากับตัวสมัยยายยังสาวๆมีคนในหมู่บ้านคนหนึ่งแกชื่อลุงชุ่มแกเป็นคนใจร้อนอยากรวยเร็วเลยไปจุดธูป16 ดอกกลางลานบ้านเพื่อขอหวยแต่แกดันไปจุดตรงทาง3 แพร่งเล็กๆหลังบ้านที่เป็นทางเดินผ่านไปป่าช้าเก่าลูกหลานเอ้ยทันทีที่แกปักธูปเสร็จลมที่เคยพัดยอดมะพร้าวกลับเงียบกริบแต่มันมีกลิ่นหนึ่งลอยมากลิ่นนั้นไม่ใช่กลิ่นธูปหอมๆนะลูกแต่เป็นกลิ่นสาบเหมือนซากสัตว์ตายค้างปีกลิ่นมันเหม็นเน่าจนลุงชุ่มแกแทบจะสำลักนี่แหละคือสัญญาณเตือนว่าเจ้ากรรมนายเวรหรือวิญญาณสัมภเวสีเขามาตัดหน้าเทวดาเสียแล้วที่ยายต้องย้ำเรื่องชัยภูมิเพราะคำว่ากลางแจ้งของลูกหลานสมัยนี้บางทีมันไปทับทางผีผ่านโดยไม่รู้ตัวพื้นที่ที่เคยมีคนตายพื้นที่ที่เป็นทางระบายน้ำเก่าหรือแม้แต่พื้นที่ที่มืดทึบไร้แสงแดดส่องถึงแม้จะเป็นที่โล่งสิ่งเหล่านี้มีพลังงานด้านลบสะสมอยู่มากเมื่อเราไปจุดธูป16 ดอกซึ่งมีพลังในการดึงดูดสูงมากมันเหมือนเราไปเปิดสวิตช์ไฟดวงใหญ่ในที่มืดสลัววิญญาณที่หิวโหยทั้งหลายก็จะกรูกันเข้ามาหาแสงสว่างนั้นทันทีลูกหลานลองสังเกตดูนะถ้าจุดธูปไปได้สักพักแล้วรู้สึกหนักๆที่บ่าหรือรู้สึกเย็นวาบที่สันหลังทั้งที่แดดเปรี้ยงๆนั่นล่ะเขามาแล้วและเขาไม่ได้มาเพื่อประทานพรนะลูกแต่เขามาเพราะความอยากเขาเห็นลูกหลานเป็นบ่อบุญที่เขาสามารถตักตวงได้การที่ลมหยุดนิ่งนั่นเป็นเพราะพลังงานฝ่ายลบมันมีความหนาแน่นสูงจนบดบังกระแสลมธรรมชาตินี่คือความละเอียดอ่อนที่คนรุ่นใหม่มักมองข้ามคิดว่าจุดตรงไหนก็ได้ขอแค่ให้เห็นท้องฟ้าก็พอแต่จริงๆแล้วมันมีอะไรมากกว่านั้นเยอะอีกเรื่องที่สำคัญคือเงาของเราเองเวลาจุดธูปกลางแจ้งลูกหลานห้ามให้เงาของตัวเองทับที่ปักธูปเด็ดขาดเพราะเงาคือตัวแทนของจิตวิญญาณและธาตุในตัวเราถ้าเงาเราทับจุดที่สื่อสารกับโลกวิญญาณมันเหมือนเราเอาตัวเราไปขวางทางไหลของพลังงานหรือร้ายกว่านั้นคือเรากำลังเชิญให้สิ่งที่มองไม่เห็นเข้ามาในเงาของเราเพื่อแฝงตัวตามกลับไปที่บ้านคนโบราณเขาถึงต้องมีการเบิกทางก่อนเสมอการจะเดินดุ่มๆไปจุดธูป16 ดอกเลยน่ะมันเสี่ยงเกินไปเหมือนลูกหลานเดินเข้าบ้านคนอื่นโดยไม่เคาะประตูนั่นแหละลูกถึงแม้จะเป็นที่ดินของตัวเองก็เถอะแต่ในมิติที่ซ้อนทับกันอยู่เราไม่รู้หรอกว่าใครเขาอยู่มาก่อนเราความประมาทตรงนี้แหละที่ทำให้หลายคนกลับมาจากจุดธูปแล้วล้มหมอนนอนเสื่อหรือเจออุบัติเหตุแบบไม่มีปี่มีขลุ่ยเพราะดวงจิตถูกรบกวนตั้งแต่วินาทีที่เริ่มจุดธูปผิดที่แล้วลูกหลานรู้ไหมลูกว่านอกจากเรื่องสถานที่แล้วจิตของเราในขณะที่ควันธูปพุ่งพล่านน่ะมันสำคัญยังไงบางคนปากสวดขอพรแต่ใจกลับคิดถึงเรื่องหนี้สินคิดถึงคนที่เราเกลียดชังจิตที่ขุ่นมัวแบบนั้นแหละลูกที่เป็นคลื่นสัญญาณชั้นดีที่จะดึงเอาวิญญาณชั้นต่ำมาหาเราทันทียายจะบอกให้ว่าการวางจิตให้ถูกวิธีน่ะมันคือเกราะป้องกันชั้นเลิศที่ผีตนไหนก็เจาะไม่เข้าแต่ก่อนจะไปถึงตรงนั้นยายอยากให้ลูกหลานเข้าใจเรื่องเครื่องสื่อสารหรือเจ้าธูป16 ดอกในมือนั่นก่อนว่ามันมีอาถรรพ์ในตัวมันเองอย่างไรอาถรรพ์ก้านธูปและสะพานเชื่อมมิติที่แตกร้าว
เมื่อเราได้สถานที่ที่เหมาะสมแล้ว ทีนี้มาดูเครื่องมือในมือลูกหลานบ้างธูป16 ดอกน่ะมันไม่ใช่แค่ไม้แห้งๆชุบผงหอมนะลูกแต่มันคือสะพานในทางจิตวิญญาณควันธูปที่ลอยขึ้นไปคือตัวนำพากระแสจิตของเราไปถึงชั้นฟ้าโสรสพรหมแต่ถ้าสะพานนั้นมันเปราะบางหรือชำรุดล่ะจะเกิดอะไรขึ้นลูกหลานเคยสังเกตไหมว่าบางครั้งจุดธูป16 ดอกแล้วมันดับกลางคันหรือบางดอกติดบางดอกดับไม่ยอมไหม้พร้อมกันคนสมัยนี้อาจจะบอกว่าอ๋อธูปมันชื้นมั้งหรือลมมันแรงไปหน่อยแต่ในทางความเชื่อโบราณน่ะลูกเอ๋ยไม่มีอะไรเป็นเรื่องบังเอิญหรอกนะการที่ธูปดับหรือติดไม่ครบ16 ดอกคือคำเตือนที่แรงที่สุดจากเบื้องบนว่าการสื่อสารนี้ถูกตัดขาดหรือมีพลังงานบางอย่างมาขวางกั้นไว้ไม่ให้คำอธิษฐานของลูกหลานไปถึงสวรรค์ในทางจิตวิทยาการที่ธูปดับมันทำให้คนจุดใจเสียใช่ไหมล่ะความกังวลความกลัวจะเริ่มกัดกินใจและนั่นแหละคือช่องโหว่ที่วิญญาณจะเข้าแทรกยายเคยเห็นคนหนึ่งพอธูปดับปุ๊บแกก็รีบจุดใหม่ด้วยความลนลานมือสั่นไปหมดปากก็บ่นพึมพำว่าทำไมเป็นอย่างนี้ไม่ดีแน่ๆจิตที่หลุดออกจากสมาธิแบบนี้แหละลูกหลานเอ๋ยมันทำให้สะพานเชื่อมมิติที่ว่านั้นแตกร้าวแทนที่จะส่งสารไปถึงเทพเจ้ามันกลับกลายเป็นสัญญาณขอความช่วยเหลือที่ดึงดูดเอาสิ่งไม่ดีเข้ามาหาแทนนอกจากนี้จำนวน16 ดอกน่ะมันมีความหมายถึงความบริบูรณ์ของชั้นฟ้าถ้าขาดไปแม้แต่ดอกเดียวหรือเกินมาเพียงดอกเดียวพลังงานจะเปลี่ยนทันทียายถึงบอกเสมอว่าเวลาหยิบธูปต้องนับให้ดีนับซ้ำแล้วซ้ำอีกด้วยจิตที่เป็นสมาธิเพราะการนับธูปนั่นแหละคือการเริ่มทำสมาธิขั้นต้นถ้าแค่จำนวนธูปในมือยังจำผิดจำถูกแล้วจะเอาสติที่ไหนไปสื่อสารกับเทพเจ้าเบื้องบนและลูกหลานเอ๋ยมีอีกเรื่องหนึ่งที่คนไม่ค่อยรู้คือเรื่องสีของธูปและกลิ่นในพิธี16 ดอกกลางแจ้งนี้ยายแนะนำให้ใช้ธูปสีธรรมชาติที่สุดหลีกเลี่ยงสีฉูดฉาดที่ปรุงแต่งจนเกินงามเพราะเทพท่านชอบความบริสุทธิ์ส่วนกลิ่นนั้นก็สำคัญกลิ่นหอมที่นุ่มนวลจะช่วยยกระดับจิตใจของเราให้สูงขึ้นไปแต่ถ้าลูกหลานไปเอาธูปราคาถูกที่ใช้สารเคมีรุนแรงจนแสบจมูกมาจุดความแสบร้อนนั้นจะทำให้จิตเราพวักพวนแทนที่จะสงบกลับกลายเป็นฟุ้งซ่านซึ่งมันผิดวัตถุประสงค์ของการสื่อสารกับสวรรค์ชั้นโสรสอย่างสิ้นเชิงสะพานที่สร้างด้วยควันธูปนี้มันไวต่อความรู้สึกมากนะลูกหลานถ้าขณะที่ควันกำลังลอยสูงขึ้นไปแล้วมีคนเดินตัดหน้าหรือมีเสียงสัตว์ร้องอย่างโหยหวนขึ้นมาแทรกลูกหลานห้ามวอกแวกเด็ดขาดเพราะนั่นคือบททดสอบว่าจิตของเจ้ามั่นคงพอที่จะก้าวข้ามสิ่งรบกวนไหมถ้าเจ้าหันไปมองหรือหยุดชะงักด้วยความกลัวสะพานนั้นจะขาดสะบั้นลงทันทีและสิ่งที่กำลังเดินทางลงมาจากสวรรค์เพื่อรับสารของเจ้าท่านก็วกกลับส่วนสิ่งที่อยู่ข้างล่างเขาก็จะรุมสกรัมเจ้าแทนยายอยากให้ลูกหลานมองเห็นภาพว่าการจุดธูป16 ดอกคือการสร้างท่อพลังงานขนาดใหญ่ถ้าท่อนี้สะอาดและแข็งแรงพรที่ขอไปก็จะไหลลงมาได้สะดวกแต่ถ้าท่อนี้สกปรกด้วยความโลภหรือสั่นคลอนด้วยความกลัวสิ่งที่ไหลลงมาอาจจะไม่ใช่พรแต่อาจจะเป็นวิบากกรรมที่รอจังหวะซ้ำเติมเราอยู่ก็ได้ที่น่ากลัวที่สุดคือธูปที่ไหม้หมดก้านลูกหลานเอ๋ยถ้าเจอแบบนี้หลังจบพิธีห้ามทิ้งไว้ที่นั่นแล้วเดินหนีเด็ดขาดเพราะมันหมายถึงมีเรื่องที่ค้างคาหรือมีเจ้ากรรมนายเวรที่เขาไม่ยอมรับการขออามาของลูกหลานยายจะสอนวิธีแก้ให้ในตอนต่อๆไปแต่วันนี้อยากให้จำไว้ก่อนว่าทุกอย่างที่เกิดขึ้นกับธูปในมือน่ะมันสะท้อนถึงสิ่งที่อยู่ในใจเรา
และสิ่งที่รอเราอยู่ข้างหน้าเมื่อสถานที่พร้อมธูปพร้อมจิตเริ่มสงบขั้นตอนต่อไปที่สำคัญไม่แพ้กันคือคำพูดหรือมนตราที่ออกจากปากบางคนสวดส่งเดชเหมือนนกแก้วนกขุนทองยายจะบอกให้ว่าคำพูดแต่ละคำน่ะมันมีแรงสั่นสะเทือนถ้าพูดผิดชีวิตเปลี่ยนทันทีอยากรู้ไหมว่าคำกล่าวแบบไหนที่สวรรค์ท่านเมตตาและคำพูดแบบไหนที่วิญญาณร้ายชอบฟังมนตราที่ผิดเพี้ยนและเสียงเรียกที่ไปไม่ถึงสวรรค์ในทางโบราณท่านให้ความสำคัญกับการออกเสียงมากนะลูกคำแต่ละคำมีน้ำหนักมีความสว่างในตัวมันเองยายเคยเห็นบางคนไปยืนกลางแจ้งจุดธูป16 ดอกแล้วก็ตะโกนเปล่าประกาศด้วยความโกรธแค้นโชคชะตาทำไมชีวิตข้าถึงเป็นแบบนี้ขอให้สิ่งศักดิ์สิทธิ์ช่วยให้รวยเร็วๆด้วยเถิดลูกหลานเอ้ยคำพูดที่เต็มไปด้วยความโลภและความโกรธแบบนี้มันมีแรงสั่นสะเทือนที่หนักและมืดพลังงานแบบนี้มันพุ่งขึ้นไปไม่ถึงสวรรค์หรอกลูกแต่มันจะจมลงสู่พื้นดินและไปดึงดูดเอาวิญญาณชั้นต่ำที่วนเวียนอยู่ในระดับเดียวกับอารมณ์ของเจ้าให้เข้ามารับสารแทนเวลาเรากล่าวคำอธิษฐาน16 ดอกสิ่งแรกที่ต้องทำไม่ใช่การขอพรนะลูกแต่คือการประกาศนามของตนเองต่อฟ้าดินการบอกชื่อนามสกุลวันเดือนปีเกิดและที่อยู่อาศัยอย่างชัดเจนเปรียบเสมือนการจ่าง่าซองจดหมายให้ถูกต้องถ้าเจ้าบอกไม่ชัดหรือบอกด้วยความลังเลเทวดาท่านก็ไม่รู้จะประทานพรให้ใครแต่ในความชัดเจนนั้นต้องมีความนอบน้อมแฝงอยู่ด้วยไม่ใช่การสั่งแต่เป็นการบอกกล่าวเพื่อให้ท่านเมตตาเอ็นดูมีเรื่องหนึ่งที่ยายอยากจะเตือนนักเตือนหนาคือการใช้คำสาบานในพิธี16 ดอกหลายคนชอบเอาชีวิตตัวเองไปแลกถ้าข้ารวยข้าจะทำอย่างนั้นอย่างนี้ถ้าไม่สำเร็จข้าขอให้เป็นไปอย่างนั้นอย่างนี้ลูกหลานเอ้ยอย่าทำเด็ดขาดเพราะในขณะที่เจ้าจุดธูป16 ดอกกลางแจ้งนั้นประตูระหว่างโลกมนุษย์กับโลกวิญญาณมันเปิดกว้างมากคำสาบานเหล่านั้นมันจะกลายเป็นพันธนาการทันทีและถ้าเจ้าทำไม่ได้ตามที่พูดสิ่งที่ตามมาไม่ใช่แค่โชคลาภที่หายไปนะแต่คือวิบากกรรมที่เจ้าเรียกหามาเองด้วยปากของเจ้าด้วยยายอยากให้ลูกหลานลองจินตนาการดูนะว่าเสียงของเราคือสายน้ำถ้าใจเราขุ่นมัวน้ำที่ไหลออกไปก็ขุ่นเทวดาท่านเป็นผู้บริสุทธิ์ท่านย่อมไม่อยากเข้าใกล้สิ่งที่ขุ่นมัวแต่พวกผีสัมภเวสีเนี่ยเขาชอบความมืดดำและความขุ่นมัวเป็นที่สุดยิ่งเจ้าบ่นเพ้อรำพันถึงความทุกข์ยากลำบากใจในขณะที่ควันธูปกำลังพุ่งพล่านวิญญาณเหล่านั้นจะยิ่งกรูกันเข้ามาห้อมล้อมเพราะเขาคิดว่าเจ้าเป็นพวกเดียวกับเขาเขาจะคอยซ้ำเติมให้เจ้าทุกข์ใจมากขึ้นเพื่อที่จะได้อาศัยพลังงานลบจากตัวเจ้าเป็นอาหารการสวดที่ถูกต้องยายสอนไว้เลยว่าต้องเริ่มจากบทขอขมาเสมอไม่ใช่บทขอพรการขอขมาลาโทษต่อเจ้ากรรมนายเวรต่อเทวดาที่รักษาตัวและต่อพระแม่ธรณีเป็นการล้างทางให้สะอาดก่อนจะส่งคำขออื่นตามไปถ้าทางยังเต็มไปด้วยขยะจากกรรมเก่าเจ้าจะตะโกนขอโชคลาภดังแค่ไหนเสียงนั้นก็ติดอยู่ที่กองขยะเหล่านั้นเองและที่สำคัญคือต้องสวดด้วยน้ำเสียงที่มั่นคงไม่สั่นเครือและไม่รีบร้อนจนเกินไปความลับอีกอย่างที่คนโบราณท่านปกปิดไว้คือเรื่องการออกนามเทพบางครั้งเราไม่จำเป็นต้องรู้จักชื่อเทพทุกองค์บนสวรรค์16 ชั้นหรอกลูกแค่เราเรียกท่านด้วยใจที่ศรัทธาว่าปวงเทพไทยเทวาชั้นโสรสความนอบน้อมในใจเราจะสร้างสะพานที่แข็งแรงที่สุดเองแต่จำไว้นะลูกหลานถ้าขณะที่กำลังสวดอยู่แล้วรู้สึกเหมือนมีใครมาซุบซิบข้างหูหรือรู้สึกว่าลิ้นแข็งพูดไม่ออกกระทันหันนั่นคือสัญญาณว่ามีการแทรกแซงจากวิญญาณรอบข้างเจ้าต้องตั้งสติให้มั่นอย่าสุดสวดแต่ให้กำหนดจิตไปที่ความว่างเปล่าและความดีที่เคยทำมาคำพูดคืออาวุธคำพูดคือดอกไม้ถ้าใช้ผิดทางมันจะย้อนกลับมาทิ่มแทงเราเองโดยเฉพาะในพิธีกรรมที่ทรงพลังขนาดนี้
เมื่อเราสื่อสารด้วยวาจาเสร็จสิ้นแล้วหลายคนคิดว่าจบงานแล้วก็สะบัดก้นเดินหนีทันทีลูกหลานเอ้ยนั่นแหละคือจุดเริ่มต้นของหายนะที่แท้จริงเพราะสิ่งที่เจ้าทิ้งไว้และสิ่งที่เจ้าไม่ได้ปิดหลังจากการสวดมันคือรอยโหว่ที่วิญญาณจะใช้ตามเจ้ากลับบ้านการปิดประตูมิติและพันธสัญญาแห่งพระแม่ธรณีเห็นไหมล่ะลูกหลานแค่เรื่องพูดอย่างเดียวก็ลึกซึ้งขนาดนี้แล้วทีนี้มาฟังต่อว่าหลังจากที่เราสวดอ้อนวอนประกาศนามเสร็จแล้วขั้นตอนที่คน90%มักจะพลาดจนทำให้วิญญาณตามกลับบ้านคือขั้นตอนการปิดพิธีและการมอบหมายให้พระแม่ธรณีเป็นพยานเจ้าลองนึกภาพนะเวลาเจ้าเปิดประตูบ้านทิ้งไว้กว้างๆเพื่อรอรับแขกผู้ใหญ่ซึ่งก็คือเทวดาแต่พอแขกผู้ใหญ่มาถึงหรือบางทีท่านยังไม่ทันมาถึงด้วยซ้ำเจ้าดันเดินเข้าห้องนอนไปนอนเฉยเลยโดยไม่ปิดประตูหน้าบ้านทิ้งไว้ทีนี้ละลูกหลานเอ๋ยใครจะเดินเข้าบ้านเจ้าก็ได้ทั้งสุนัขจรจัดคนแปลกหน้าหรือพวกมิจฉาชีพซึ่งก็คือวิญญาณเร่ร่อนการจุดธูป16 ดอกทิ้งไว้กลางแจ้งแล้วเดินหนีไปเลยโดยไม่ปิดพิธีก็ไม่ต่างอะไรกับการเปิดประตูทิ้งไว้ให้ผีตามเข้าบ้านนั่นแหละวิธีปิดที่ถูกต้องที่คนโบราณท่านย้ำนักย้ำหนาคือการกรวดน้ำลงสู่พื้นดินทันทีหลังจากที่ธูปเริ่มไหม้ไปได้สักระยะหนึ่งการกรวดน้ำไม่ใช่แค่เรื่องของคนตายนะลูกแต่มันคือการเซ็นสัญญาในทางจิตวิญญาณน้ำคือสื่อกลางที่เชื่อมต่อระหว่างโลกมนุษย์กับโลกเบื้องล่างคือพระแม่ธรณีและโลกเบื้องบนคือเทวดาเมื่อน้ำหยดลงดินพลังงานที่พุ่งพล่านจากการจุดธูปจะเริ่มนิ่งและถูกผนึกไว้ในความคุ้มครองของพระแม่ธรณียายเคยเห็นคนหนุ่มสาวสมัยนี้พอจุดธูป16 ดอกเสร็จก็หยิบโทรศัพท์ขึ้นมาถ่ายรูปโพสต์ลงเน็ตแล้วก็เดินเข้าบ้านไปนั่งตากแอร์เฉยเลยทิ้งให้ธูป16 ดอกนั้นไหม้อยู่กลางแจ้งเพียงลำพังลูกหลานเอ๋ยควันธูปที่ยังไม่มอดดับนั้นเปรียบเสมือนสายใยที่ยังเชื่อมต่อกับเจ้าอยู่ถ้ามีวิญญาณตนไหนมาเกาะที่ควันธูปนั้นเขาก็จะสามารถเดินทางตามสายใยนั้นมาหาเจ้าได้ทันทียายถึงได้บอกว่าห้ามเดินเข้าบ้านทันทีต้องยืนรอดูจนแน่ใจว่าจิตของเราถอนออกจากพิธีกรรมนั้นอย่างสมบูรณ์การกรวดน้ำกลางแจ้งในพิธีนี้มีเคล็ดลับสำคัญคือต้องกรวดลงดินจริงๆห้ามกรวดลงในกระถางต้นไม้บนคอนโดหรือกรวดลงบนพื้นปูนเพราะเราต้องการให้พระแม่ธรณีท่านรับรู้โดยตรงน้ำที่รินไหลลงดินจะเป็นการตัดวงจรไม่ให้วิญญาณอื่นๆเข้ามาแทรกแซงคำขอของเราได้และที่สำคัญที่สุดในขณะที่รินน้ำเจ้าต้องกล่าวคำว่าขอให้พระแม่ธรณีโปรดเป็นพยานและเป็นผู้เก็บรักษาคำอธิษฐานนี้ไว้แต่เพียงผู้เดียวสิ่งอื่นใดที่ไม่เกี่ยวข้องขอให้ดับสูญไปกับน้ำนี้มีเรื่องเล่าที่น่าขนลุกเรื่องหนึ่งมีผู้หญิงคนหนึ่งไปจุดธูป16 ดอกแก้บนกลางแจ้งแถวป่าละเมาะหลังหมู่บ้านพอปักธูปเสร็จแกก็รีบวิ่งกลับบ้านเพราะกลัวความมืดโดยที่ไม่ได้กรวดน้ำและไม่ได้บอกลาพระแม่ธรณีคืนนั้นแกฝันว่ามีคนนับ10มายืนล้อมรอบเตียงทุกคนขอน้ำกินบอกว่าหิวน้ำเหลือเกินแกสะดุ้งตื่นมาก็เจอกลิ่นธูปตลบอบอวนอยู่ในห้องนอนทั้งที่บ้านไม่ได้จุดธูปเลยสักดอกนี่แหละคือผลของการเปิดประตูแล้วไม่ปิดวิญญาณเหล่านั้นตามกลิ่นคำอธิษฐานที่ยังค้างคามาถึงที่นอนและลูกหลานรู้ไหมว่าขี้เถ้าของธูป16 ดอกนั้นน่ะมีพลังขนาดไหนบางคนปล่อยทิ้งไว้ให้ลมพัดกระจายไปทั่วบ้านนั่นเป็นเรื่องที่ไม่สมควรอย่างยิ่งขี้เถ้าจากพิธีโสรสรมคือสิ่งที่เหลือจากการสื่อสารชั้นสูงควรจะถูกรวบรวมและจัดการอย่างเหมาะสมเพื่อเป็นการให้เกียรติแต่พลังงานที่เราอัญเชิญมาการดูแลความสะอาดหลังจากจบพิธีน่ะคือการแสดงความมีสัมมาคารวะต่อสิ่งศักดิ์สิทธิ์ถ้าเจ้าทำที่นั่นสกปรกเลอะเทอะเทวดาท่านจะมองว่าเจ้าเป็นคนมักง่ายและท่านจะไม่ประทานพรให้ในครั้งต่อไปนอกจากนี้ยายอยากจะสอนเรื่องความเงียบหลังจบพิธีเมื่อลูกหลานกรวดน้ำเสร็จแล้วให้เดินเข้าบ้านด้วยอาการสงบห้ามหันหลังกลับไปมองธูปที่ยังไหม้อยู่เด็ดขาด
การหันกลับไปมองคือการแสดงความห่วงพะวงและเป็นการเรียกพลังงานที่ควรจะถูกทิ้งไว้ข้างหลังให้กลับมาหาเจ้าอีกครั้งให้เดินไปล้างหน้าล้างตาด้วยน้ำมนต์หรือน้ำสะอาดเพื่อเป็นการล้างไอพลังงานที่อาจจะติดค้างอยู่ตามร่างกายคนโบราณท่านสอนละเอียดถึงขั้นว่าเสื้อผ้าที่ใส่ไปจุดธูป16 ดอกนั้นน่ะเมื่อเสร็จพิธีแล้วให้เปลี่ยนออกทันทีเพราะผ้ามีคุณสมบัติในการซับกลิ่นและซับพลังงานถ้ามีวิญญาณตนไหนมาแอบเกาะที่ชายผ้าเขาก็จะเข้าบ้านมาพร้อมกับเจ้านั่นแหละการเปลี่ยนเสื้อผ้าและอาบน้ำทันทีคือการสลัดทิ้งสิ่งที่มองไม่เห็นได้อย่างดีที่สุดแต่อย่าเพิ่งชะล่าใจไปนะลูกหลานถึงแม้เจ้าจะปิดพิธีดีแค่ไหนแต่ถ้าวันและเวลาที่เจ้าเลือกทำพิธีมันเป็นวันอัปมงคลหรือเป็นช่วงที่ดาวราหูอมจันทร์แล้วก็ต่อให้ทำถูกต้องทุกขั้นตอนภัยก็ยังอาจมาถึงตัวได้อยู่ดีลูกหลานรู้ไหมว่าในตำราพิชัยสงครามและตำราพรหมชาติเขามีวันต้องห้ามสำหรับการสื่อสารกับสวรรค์ชั้นโสรถอยู่ด้วยถ้าใครไปจุดธูป16 ดอกในวันเหล่านั้นผลลัพธ์จะกลับตาลปัตรทันทีปฏิทินสวรรค์และวันต้องห้ามที่ฟ้าดินปิดประตูลูกหลานรู้ไหมว่าท้องฟ้าที่พวกเราเห็นกันอยู่ทุกวันเนี่ยท่านมีจังหวะการหายใจของท่านนะในตำราโบราณที่ยายสืบทอดมาท่านบอกไว้ชัดเจนว่าไม่ใช่ทุกวันที่จะเหมาะกับการเปิดทางสวรรค์16 ชั้นฟ้าหลายคนนึกอยากจะรวยวันไหนก็นึกจะจุดธูปเอาตามสะดวกวันหยุดวันเสาร์วันอาทิตย์แต่นั่นคือความประมาทอย่างยิ่งวันที่อันตรายที่สุดที่ลูกหลานห้ามทำพิธีนี้เด็ดขาดคือวันโลกาวินาศและวันอุบาทตามตำราการละโยกในแต่ละปียายเคยเห็นมาเยอะแล้วลูกเอ๋ยคนที่ไปจุดธูป16 ดอกในวันโลกาวินาศเพราะอยากแก้ดวงที่กำลังตกปรากฏว่าแทนที่จะแก้ให้ดีขึ้นกลับกลายเป็นว่าหลังจากจุดธูปเสร็จไม่กี่วันบ้านถูกไฟไหม้บ้างประสบอุบัติเหตุเลือดตกยางออกบ้างนั่นไม่ใช่เพราะเทพเจ้าท่านกลั่นแกล้งหรอกนะแต่เป็นเพราะในวันนั้นกระแสพลังงานของโลกมันปั่นป่วนและเป็นลกการที่ลูกหลานไปเปิดประตูสื่อสารในวันที่ท้องฟ้าปั่นป่วนมันก็เหมือนการเปิดหน้าต่างรับพายุเข้าบ้านนั่นแหละพลังงานลบเหล่านั้นจะไหลบ่าเข้ามาสู่ตัวคนจุดได้ง่ายที่สุดนอกจากวันตามตำราการละโยกแล้วอีกวันหนึ่งที่ยายอยากให้ระวังคือวันข้างแรมที่มืดสนิทหรือคืนเดือนดับหลายคนชอบคิดว่าความมืดคือความสงบแต่ในทางจิตวิญญาณคืนที่พระจันทร์ไม่มีแสงคือช่วงที่ประตูอบายเปิดกว้างที่สุดวิญญาณที่หิวโหยจะออกมาเพ่นพ่านได้มากกว่าปกติการจุดธูป16 ดอกซึ่งมีอานุภาพการเรียกสูงมากในคืนที่มืดมิดแบบนั้นมันคือการอัญเชิญสิ่งที่ไม่ใช่เทพเจ้าให้เข้ามาหาเราโดยตรงเลยนะลูกแล้วถามว่าวันไหนล่ะที่ดียิ่งนักยายจะบอกให้วันที่เหมาะที่สุดคือวันฟูหรือวันที่ดวงดาวเรียงตัวส่งเสริมโชคลาภและควรทำในขณะที่พระอาทิตย์กำลังพุ่งขึ้นสู่จุดสูงสุดหรือช่วงเวลาก่อนเที่ยงวันเพราะเป็นช่วงที่พลังงานหยางหรือพลังงานแห่งความสว่างมีอำนาจมากที่สุดแสงแดดจะช่วยเป็นเกราะป้องกันไม่ให้วิญญาณชั้นต่ำเข้ามายุ่มย่ามกับพิธีของลูกหลานได้แสงสว่างจากดวงอาทิตย์เปรียบเสมือนกำแพงแก้วที่คอยคัดกรองให้เฉพาะพลังงานชั้นสูงเท่านั้นที่สื่อสารลงมาถึงเราลูกหลานต้องเข้าใจนะว่าการสื่อสารกับสวรรค์16 ชั้นฟ้าน่ะมันคือการทำงานร่วมกันระหว่างดินน้ำลมไฟและการเวลาถ้าการเวลาผิดเพี้ยนองค์ประกอบอื่นก็รวนไปหมดยายเคยเจอเด็กหนุ่มคนหนึ่งใจร้อนมากไปจุดธูป16 ดอกตอนพระอาทิตย์กำลังจะตกดินในวันที่เกิดสุริยุปราคาแกบอกว่ามันเป็นวันแรงจะยิ่งศักดิ์สิทธิ์ยายเตือนแล้วก็ไม่ฟังผลคืออะไรลูกหลานรู้ไหมหลังจากนั้นแกกลายเป็นคนเหม่อลอยพูดจาไม่รู้เรื่องเหมือนจิตหลุดไปอยู่ในอีกโลกหนึ่งนั่นเพราะแกไปเปิดมิติในจังหวะที่ราหูกำลังบดบังแสงสว่างจิตของแกเลยถูกเงามืดกลืนกินไปการดูวันดูเวลาจึงไม่ใช่เรื่องงมงายนะลูก
แต่มันคือการเรียนรู้ที่จะอยู่ให้ถูกจังหวะกับธรรมชาติเหมือนเราจะปลูกผักเรายังต้องดูฤดูกาลเลยแล้วนี่เรากำลังจะสื่อสารกับเจ้าฟ้าเจ้าแผ่นดินบนสวรรค์โสรสพรหมเราจะไม่ดูวันเวลาให้เหมาะสมได้อย่างไรยายอยากให้ลูกหลานทุกคนใส่ใจเรื่องนี้ให้มากก่อนจะหยิบธูป16 ดอกมานับน่ะให้เปิดดูปฏิทินที่เชื่อถือได้เสียก่อนดูว่าวันไหนเป็นวันมงคลวันไหนเป็นวันนกกระจกตกลงมาจากคอนหมายถึงวันอับโชคและความลับอีกอย่างที่ยายไม่เคยบอกใครคือเรื่องของทิศทางเมื่อเราได้วันเวลาที่สว่างใสแล้วทิศที่ลูกหลานหันหน้าไปหาในขณะจุดธูป16 ดอกนั่นแหละคือตัวตัดสินว่าเจ้ากำลังหันหน้าไปหาโชคลาภหรือหันหน้าเข้าหาป่าช้าทิศทางแต่ละทิศมีเจ้าปกครองต่างกันและมีทางผ่านของวิญญาณที่ต่างกันด้วยนะลูกหลานอยากรู้ไหมว่าทิศไหนคือทิศประทานพรและทิศไหนคือทิศที่ผีจะเดินตามหลังเราเข้าบ้านเคล็ดวิชา8ทิศและประตูผีที่ต้องหลีกเลี่ยงทิศที่ลูกหลานต้องระวังให้จงหนักคือทิศอุดรทิศเหนือและทิศอีสานทิศตะวันออกเฉียงเหนือในบางช่วงเวลาของปีทิศเหล่านี้ถูกเรียกว่าเป็นประตูผีหรือทางผ่านของวิญญาณเร่ร่อนหากลูกหลานไปยืนจุดธูป16 ดอกแล้วหันหน้าไปทางทิศที่ประตูผีเปิดอยู่ควันธูปของลูกหลานจะกลายเป็นทางเดินให้วิญญาณเหล่านั้นเดินตรงเข้าหาตัวเจ้าทันทียายเคยเห็นคนไปจุดธูปแก้บนแล้วหันหน้าไปทางทิศเหนือในจังหวะที่ลมพัดหวนกลับมาปรากฏว่าพอกลับบ้านไปลูกเมียป่วยกันทั้งบ้านโดยหาสาเหตุไม่ได้เพราะเจ้าบ้านดันไปเปิดประตูรับเอาโรคภัยและวิญญาณร้ายมาจากทิศอัปมงคลทิศที่ยายแนะนำเสมอสำหรับการจุดธูป16 ดอกคือทิศบูรพาทิศตะวันออกเพราะเป็นทิศแห่งการเริ่มต้นทิศที่พระอาทิตย์ขึ้นทิศแห่งปัญญาและความสว่างไสวการหันหน้าไปทางทิศตะวันออกเปรียบเสมือนการเปิดใจรับแสงอรุณแห่งบุญบารมีควันธูปที่พุ่งไปทางทิศนี้จะได้รับพลังงานจากแสงแดดช่วยฟอกให้บริสุทธิ์ก่อนจะส่งขึ้นไปถึงสวรรค์ชั้นโสรสหรือถ้าใครอยากเน้นเรื่องอำนาจบารมีทรัพย์สินเงินทองการหันหน้าไปทางทิศทักษิณทิศใต้ในบางตำราท่านว่าเป็นทิศแห่งโชคลาภที่หลั่งไหลมาไม่ขาดสายแต่สิ่งที่น่ากลัวกว่าการหันผิดทิศคือการจุดธูปขวางลมลูกหลานเอ๋ยลมคือพาหนะของวิญญาณถ้าลมพัดจากหลังมาหน้าในขณะที่เจ้ากำลังจุดธูปนั่นหมายความว่าเจ้ากำลังผลักดันคำอธิษฐานไปข้างหน้าอย่างสะดวกสบายแต่ถ้าลมพัดสวนหน้าเข้าหาตัวเจ้าอย่างแรงในขณะที่ควันธูปพุ่งออกมาลูกหลานต้องระวังควันธูปที่พัดย้อนกลับมาโดนหน้าโดนตาและคลุมตัวเจ้าไว้ทั้งหมดนั่นคือสัญญาณว่าฟ้าดินไม่รับสารหรือมีบางอย่างกำลังสกัดกั้นคำอธิษฐานของเจ้าไว้เขานี้จะหอบเอาสิ่งไม่ดีที่เจ้าพยายามจะสะเดาะเคราะห์ออกไปให้บนกลับมาเกาะกินที่ตัวเจ้าหนักกว่าเดิมยายจำได้มีครั้งหนึ่งเพื่อนของยายเองชื่อยายสายแกเป็นคนดื้อแกไปจุดธูป16 ดอกกลางลานวัดแกหันหน้าไปทางทิศตะวันตกทิศประจิมซึ่งเป็นทิศที่คนโบราณท่านถือว่าเป็นทิศของคนตายแกบอกว่าก็สะดวกทางนี้เพราะร่มดีปรากฏว่าพอจุดธูปเสร็จลมพัดหวนพาสารพัดขี้เถ้าและควันธูปม้วนเข้าหาตัวแกจนสำลักหลังจากวันนั้นยายสายแกก็ล้มป่วยด้วยโรคประหลาดฝันว่ามีคนจูงมือให้เดินไปในทางที่มืดมิดตลอดเวลายายต้องพาไปรดน้ำมนต์9 วัดถึงจะค่อยๆดีขึ้นนี่แหละลูกหลานผลของการไม่เคารพเรื่องทิศทางนอกจากทิศทางแล้วการวางเท้าของลูกหลานก็สำคัญนะไม่ใช่ยืนขาแข็งทื่อเหมือนท่อนไม้การยืนในขณะจุดธูป16 ดอกควรวางเท้าให้มั่นคงและให้ความรู้สึกเหมือนเรากำลังหยั่งรากลงสู่ดินจริงๆเพื่อขอพลังจากพระแม่ธรณีให้ส่งเสริมเราขึ้นสู่สวรรค์และที่สำคัญห้ามหันหน้าเข้าหาห้องน้ำหรือหันหน้าเข้าหาที่ทิ้งขยะเด็ดขาดแม้ว่าที่เหล่านั้นจะเป็นทิศมงคลก็ตามเพราะสิ่งปฏิกูลจะทำลายความศักดิ์สิทธิ์ของพิธีกรรมทันทีลูกหลานฟังยายนะทิศทางมันไม่ใช่แค่เรื่องเข็มทิศแต่มันคือเรื่องของการจัดระเบียบพลังงานถ้าเราหันหน้าไปทางทิศที่เหมาะสมจิตใจเราจะสงบลมหายใจเราจะลึกและยาวขึ้นนั่นแหละคือสภาวะที่จิตพร้อมจะสื่อสารกับเทพเจ้าเบื้องบนและเมื่อเราจัดระเบียบทุกอย่างได้ลงตัวแล้วทั้งวันเวลาทิศทางและจิตใจสิ่งมหัศจรรย์จะเกิดขึ้นแสงสว่างที่เจ้าเรียกหาจะค่อยๆปรากฏในใจของเจ้าก่อนแต่ลูกหลานเอ๋ย
ในขณะที่เจ้ากำลังดื่มด่ำกับความสงบและโชคลาภที่กำลังจะเข้ามานั้นมีกับดักหนึ่งที่น่ากลัวที่สุดและเป็นสิ่งที่ทำให้คนเกือบร้อยทั้งร้อยตกม้าตายในตอนสุดท้ายนั่นคือการขอพรที่ผิดเพี้ยนลูกหลานรู้ไหมว่าคำอธิษฐานที่มุ่งเน้นแต่จะเอาโดยไม่สละคือสิ่งที่ทำลายวาสนาของตัวเองได้มากที่สุดและนั่นจะนำไปสู่สิ่งที่ยายเรียกว่าสัญญาปีศาจที่แฝงมาในคราบของพรจากสวรรค์สัญญาปีศาจในคราบพรสวรรค์และความโลภที่บดบังชั้นฟ้าลูกหลานเอ๋ยเวลาที่พวกเราไปยืนอยู่กลางแจ้งมือถือธูป16 ดอกสั่นเทาด้วยความหวังสิ่งที่อยู่ในใจของพวกเรานั่นแหละคือคลื่นสัญญาณที่จะบอกว่าใครจะเป็นผู้มารับสารของเจ้าหลายคนมักจะขอพรแบบต่อรองเช่นว่าถ้าข้าได้โชคลาภก้อนนี้ข้าจะถวายหัวหมู10 หัวหรือถ้าข้าพ้นจากหนี้สินข้าจะบวชให้7 วันการขอแบบนี้แหละที่ยายเรียกว่าการทำสัญญาซึ่งในโลกวิญญาณนะลูกหลานเทพเทวดาท่านไม่ต้องการสิ่งของพวกนี้หรอกท่านโมทนาในบุญบารมีและความดีแต่สิ่งที่ชอบการต่อรองและสิ่งของเส้นไหวคือวิญญาณที่ยังยึดติดในกิเลสหรือพวกสัมภเวสีชั้นต่ำยายเคยเห็นชายคนหนึ่งแกชื่อในมั่นเนี่ยชีวิตกำลังลำบากแกไปจุดธูป16 ดอกกลางลานบ้านแล้วตะโกนกล้าวบอกฟ้าดินว่าขอให้ข้าถูกหวยรางวัลที่1เถิดแล้วข้าจะถวายเหล้ายาปลาปิ้งชุดใหญ่และจะสร้างศาลให้ใหม่เลยลูกหลานรู้ไหมว่าเกิดอะไรขึ้นหลังจากนั้นไม่นานในมั่นถูกหวยจริงๆลูกแต่ไม่ใช่รางวัลที่1หรอกแกได้เงินมาเพียงก้อนหนึ่งพอให้หายใจคล่องแต่สิ่งที่ตามมาหลังจากนั้นคือความวิบัติแกกลายเป็นคนหลงละเริงกินเหล้าเมายาหนักกว่าเดิมและที่น่ากลัวคือแกมักจะพูดคนเดียวเหมือนมีใครคอยสั่งให้แกทำโน่นนี่ตลอดเวลานั่นเป็นเพราะอะไรเพราะสัญญาที่แกทำไว้มันไม่ใช่การสื่อสารกับสวรรค์ชั้นโสรสแต่เป็นการเปิดช่องให้วิญญาณสัมภเวสีแถวนั้นเข้ามาสวมรอยเมื่อวิญญาณเหล่านั้นเห็นความโลภของในมั่นที่พุ่งออกมาพร้อมควันธูปเขาก็จัดการให้ตามที่ขอเพื่อแลกกับการได้กินและสิงสู่อยู่กับดวงจิตของในมั่นพอในมั่นไม่ได้ทำตามสัญญาที่ให้ไว้แบบครบถ้วนหรือทำด้วยใจที่ไม่ได้ศรัทธาจริงวิญญาณเหล่านั้นก็เริ่มทวงถามทวงด้วยสุขภาพทวงด้วยความฉิบหายของคนในบ้านนี่แหละคือผลของการจุดธูป16 ดอกเพื่อแลกเปลี่ยนไม่ใช่เพื่อขอขมาและเปิดทางการขอพรที่ถูกต้องที่สวรรค์ท่านจะเมตตาคือการขอด้วยจิตที่สละออกลูกหลานต้องบอกท่านว่าขอให้บารมีของเทพเทวดาช่วยขจัดปัดเป่าอุปสรรคเพื่อให้ข้าพเจ้าได้มีกำลังในการสร้างความดีและดูแลครอบครัวต่อไปเห็นไหมลูกหลานคำพูดมันต่างกันลิบลับการขอแบบนี้ไม่มีการต่อรองแต่เป็นการขอโอกาสเพื่อทำความดีต่อพลังงานที่ส่งออกไปจะเป็นสีขาวสว่างไสวเทวดาท่านเห็นแล้วท่านจะรู้สึกเอ็นดูและอยากช่วยเหลือส่งเสริมย่าอยากให้ลูกหลานเข้าใจว่าธูป16 ดอกนั้นเปรียบเสมือนไฟสปอตไลท์ดวงใหญ่ถ้าใจเจ้ามืดดำแสงนั้นจะยิ่งขับเน้นความมืดในใจเจ้าให้ชัดเจนขึ้นและเหล่าพูดผีปีศาจที่หลบซ่อนอยู่ในมุมมืดก็จะเห็นความมืดในใจเจ้านั้นเป็นอาหารอันโอชะการจุดธูปด้วยความโลภจึงไม่ต่างจากการตะโกนเรียกโจรให้เข้าบ้านโดยที่เจ้าคิดไปเองว่ากำลังเรียกตำรวจมาคุ้มกันจำไว้นะลูกหลานในขณะที่ควันธูปกำลังลอยวนอยู่รอบตัวเจ้าถ้าเจ้ามีแต่ความอยากได้อยากมีอยากเป็นโดยไม่เคยคิดจะแก้ไขนิสัยใจคอหรือความผิดพลาดของตัวเองเลยควันธูปเหล่านั้นจะกลายเป็นกำแพงหนาที่กั้นเจ้าออกจากความเมตตาของชั้นฟ้าและจะกลายเป็นบ่วงบาทที่ดึงเอาสิ่งอัปมงคลมาผูกติดไว้ที่ข้อเท้าของเจ้ายายเห็นหลายคนจุดธูปเสร็จแล้วชีวิตยิ่งดิ่งเหวก็เพราะเหตุนี้แหละความน่ากลัวอีกอย่างหนึ่งคือการบ่นในสิ่งที่เกินกำลังหรือส่งผลเสียต่อผู้อื่นเช่นขอให้ข้าได้นานนี้แล้วคนนั้นต้องหลุดจากตำแหน่งลูกหลานเอ๋ย
นี่คือการทำคุณใส่ตัวเองผ่านควันธูป16 ดอกเลยนะเทพเจ้าท่านไม่รับฟังคำขอที่เป็นพิษแบบนี้เด็ดขาดแต่ผู้ที่รับฟังคือเหล่าปีศาจในมิติทับซ้อนเมื่อเจ้าสงใจมืดออกไปเจ้าก็จะได้พลังมืดกลับมาและพลังมืดนั้นจะค่อยๆกัดกินแสงสว่างในชีวิตเจ้าจนหมดสิ้นแล้วถ้าเราเผลอทำผิดไปแล้วล่ะหรือถ้าตอนนี้เรารู้สึกว่ามีอะไรบางอย่างเกาะติดเรามาหลังจากที่เคยจุดธูปผิดวิธีในอดีตอยากจะบอกให้ว่าการจะล้างมลทินเหล่านี้ออกไปไม่ใช่เรื่องง่ายแต่มันทำได้สิ่งแรกที่ต้องทำคือการเผชิญหน้ากับเงากรรมของตัวเองก่อนซึ่งเรื่องนี้มันลึกซึ้งถึงขั้นที่ว่าเราต้องกลับไปมองกระจกที่สะท้อนดวงจิตของเราเองว่ามันขุ่นมัวแค่ไหนก่อนจะเริ่มจุดธูปครั้งใหม่กระจกเงาแห่งกรรมและการล้างธุลีในใจก่อนสื่อสารชั้นฟ้ามาฟังยายเล่าต่อถึงเรื่องการเตรียมจิตที่สำคัญยิ่งกว่าการเตรียมธูปเสียอีกลูกหลานเคยเห็นกระจกเงาที่เต็มไปด้วยฝุ่นไหมต่อให้เจ้าจะเอาแสงไฟที่สว่างที่สุดมาส่องกระจกนั้นภาพที่สะท้อนออกมามันก็น่าเกลียดและไม่ชัดเจนอยู่ดีการจุดธูป16 ดอกกลางแจ้งโดยที่ใจเรายังมีธุลีแห่งกรรมเกาะอยู่เต็มไปหมดก็ไม่ต่างอะไรกับการส่องไฟใส่กระจกขุ่นๆนั่นแหละธุลีแห่งกรรมที่ยายพูดถึงคือความรู้สึกผิดที่ซ่อนอยู่ลึกๆความแค้นที่ยังไม่ยอมให้อภัยหรือความมักง่ายที่ชอบโทษฟ้าดินแต่ไม่เคยโทษตัวเองสิ่งเหล่านี้คือตัวขวางกั้นคลื่นพลังงานระหว่างมนุษย์กับโสรสพรหมยายถึงบอกเสมอว่าก่อนจะก้าวออกไปกลางแจ้งให้เดินไปที่หน้ากระจกในบ้านก่อนมองตาตัวเองให้ชัดๆแล้วถามตัวเองว่าวันนี้เราพร้อมจะทิ้งสิ่งไม่ดีเพื่อรับสิ่งใหม่จริงหรือยังคนโบราณท่านมีกุศโลบายที่แยบขายมากนะลูกหลานท่านบอกว่าให้เราทำอโหสิกรรมในใจให้เสร็จสิ้นก่อนจะจุดธูปการอโหสิกรรมไม่ใช่แค่การพูดตามหนังสือนะลูกแต่มันคือการถอนตะปูที่ตอกใจเราไว้ออกมาทีละตัวถ้าเจ้ายังเกลียดใครสักคนจนอยากให้เขาฉิบหายแล้วเจ้าจะไปขอให้ตัวเองรุ่งเรืองได้อย่างไรในเมื่อกฎของจักรวาลคือการสะท้อนกลับถ้าใจเจ้ายังส่งคลื่นความเกลียดชังออกไปพรที่เจ้าขอมามันก็จะเจือไปด้วยพิษแห่งความเกลียดชังนั้นเสมอมีเรื่องเล่าของหญิงชราคนหนึ่งในหมู่บ้านยายแกเป็นคนขี้เหนียวและชอบนินทาว่าร้ายคนอื่นแต่แกอยากถูกรางวัลใหญ่แกไปจุดธูป16 ดอกทุกวันพระปรากฏว่าทุกครั้งที่แกจุดแกจะรู้สึกปวดหัวอย่างรุนแรงและเห็นภาพคนหน้าตาน่าเกลียดมาล้อมหน้าล้อมหลังแกมาหายายเลยบอกว่าแม่สายเอ๋ยเจ้าจุดธูปเรียกเทพแต่ในใจเจ้ามีแต่อุจจาระเน่าๆเทพท่านจะมาได้อย่างไรท่านก็ส่งได้แค่บริวารที่เป็นยักษ์เป็นผีมาเตือนเจ้านั่นแหละยายเลยสอนให้แกนั่งสมาธิและฝึกแผ่เมตตาให้คนที่แกเกลียดก่อนเป็นเวลา7 วันพอนางสายแกทำได้จริงๆใจแกเริ่มเบาพลอยที่แกเคยขอด้วยความโลภแกก็เปลี่ยนเป็นขอเพื่ออโหสิกรรมให้ตัวเองและคนอื่นลูกหลานรู้ไหมว่าคราวนี้พอแกไปจุดธูป16 ดอกกลางแจ้งลมที่เคยพัดแรงกลับนิ่งสงบและแกบอกว่าแกได้กลิ่นดอกไม้ป่าหอมอวนไปทั้งลานบ้านทั้งที่แถวนั้นไม่มีต้นไม้เลยนี่แหละคือสัญญาณว่ากระจกเงาแห่งกรรมของแกได้รับการเช็ดถูจนสะอาดพอที่แสงจากสวรรค์จะส่องลงมาสะท้อนได้แล้วการล้างธุลีในใจก่อนสื่อสารชั้นฟ้ายังรวมไปถึงการชดใช้หนี้ทางใจด้วยนะลูกบางครั้งอุปสรรคที่ขวางทางเราอยู่ไม่ใช่เพราะเทวดาไม่ช่วยแต่เพราะเรายังมีหนี้ที่ยังไม่ได้ใช้หนี้ในที่นี้อาจจะเป็นคำสัญญาที่เคยลืมหรือความกตัญญูที่เคยละเลยยายอยากให้ลูกหลานลองสำรวจดูว่ามีใครที่เราควรจะไปขอโทษไหมมีใครที่เราควรจะไปดูแลแต่ยังไม่ได้ทำไหมการลงมือทำสิ่งเหล่านี้คือการเปิดทางที่ทรงพลังยิ่งกว่าควันธูป1,000 ดอกเสียอีกเมื่อใจสะอาดแล้ว
การจะสื่อสารกับเทพเจ้า16ชั้นฟ้าจะเป็นเรื่องที่ง่ายและเป็นธรรมชาติมากเจ้าจะไม่ต้องตะโกนขอไม่ต้องบนบานให้เหนื่อยแค่เจ้าตั้งจิตนิ่งๆควันธูปที่ลอยขึ้นไปจะเหมือนสายใยที่เชื่อมต่อกับพลังงานอันบริสุทธิ์โดยตรงและในสภาวะที่จิตนิ่งและสะอาดแบบนี้แหละที่ลูกหลานจะสามารถสัมผัสได้ถึงสัญญาณมงคลบางอย่างที่จะเกิดขึ้นในขณะทำพิธีลูกหลานอยากรู้ไหมว่าสัญญาณมงคลที่ว่าน่ะมันมีหน้าตาเป็นยังไงและในวินาทีที่ธูปทั้ง16ดอกเริ่มมอดลงไปครึ่งก้านจะมีจุดเปลี่ยนสำคัญหนึ่งที่ถ้าเจ้าทำตามที่ยายบอกได้โชคลาภที่เจ้าขอจะพุ่งตรงเข้าหาเจ้าแบบไม่มีอะไรมาขวางได้เลยวินาทีเปิดขุมทรัพย์สวรรค์และรหัสลับกลางเปลวธูปบางคนจะรู้สึกว่าอากาศที่เคยร้อนระอุกลางแดดจ้ากลับมีความเย็นวาบแล่นผ่านผิวหนังไปเหมือนมีใครเอาผ้าเย็นมาลูบหรือบางคนอาจจะเห็นแสงระยิบระยับในอากาศทั้งที่หลับตาอยู่สิ่งเหล่านี้ไม่ใช่เรื่องอุปทานนะลูกหลานแต่มันคือการที่ธาตุในตัวเราเริ่มปรับจูนเข้ากับธาตุของสวรรค์ชั้นโสโลสพรหมอยากให้ลูกหลานนิ่งที่สุดในช่วงนี้ห้ามลุกเดินไปไหนห้ามหยิบโทรศัพท์ขึ้นมาดูและที่สำคัญที่สุดคือห้ามสงสัยเพราะความสงสัยคือตัวตัดกระแสบุญที่ร้ายแรงที่สุดมีเรื่องเล่าของเศรษฐีคนหนึ่งในสมัยก่อนแกชื่อท่านขุนวิจิตรท่านขุนคนนี้ทำกินไม่ขึ้นอยู่พักใหญ่เลยมาปรึกษาหลวงปู่ที่วัดท่านแนะนำให้จุดธูป16ดอกกลางแจ้งเพื่อเปิดทางท่านขุนแกทำตามทุกอย่างพอธูปไหม้ไปได้ครึ่งก้านแกบอกว่าแกเห็นภาพพญานาคสีทองเลื้อยวนอยู่รอบๆกองธูปใจแกตอนนั้นนิ่งสงบมากแกไม่ได้ขอหวยไม่ได้ขอรวยแต่แกกลับรู้สึกขอบคุณทุกอย่างในชีวิตลูกหลานรู้ไหมว่าหลังจากนั้นไม่ถึง7 วันกิจการที่เคยเงียบเหงาของแกกลับมามีคนรุมล้อมจนทำไม่ทันนี่แหละคือผลของการเปิดรับพลังงานมหาศาลในจังหวะที่ถูกต้องในวินาทีเปิดขุมทรัพย์นี้ยายมีเคล็ดลับจะบอกให้ลูกหลานนึกภาพว่ามีแสงสีขาวพุ่งลงมาจากท้องฟ้าทะลุกลางกระหม่อมลงไปจนถึงปลายเท้าแสงนี้จะช่วยชะล้างสิ่งอัปมงคลที่เกาะกินดวงชะตาเราอยู่ให้หลุดร่วงลงสู่ดินเพื่อให้พระแม่ธรณีท่านรับไปฟอกใหม่ยิ่งใจเรานิ่งเท่าไหร่แสงนั้นจะยิ่งกว้างและสว่างมากขึ้นเท่านั้นลูกหลานจะรู้สึกเบาตัวเหมือนลอยได้นั่นคือสัญญาณว่าเทวดาท่านรับสารของเจ้าแล้วแต่ทว่าในความสว่างไสวนี้เองมักจะมีบททดสอบมาเยือนเสมอลูกหลานเคยได้ยินเรื่องมารผจญไหมล่ะเมื่อไหร่ที่ประตูสวรรค์เปิดประตูนรกมันก็เปิดแง่มๆอยู่ข้างๆกันนั่นแหละเพราะวิญญาณที่ทุกข์ยากเขาก็อยากได้แสงสว่างนี้เหมือนกันช่วงที่ธูปไหม้ครึ่งก้านนี่แหละที่ลูกหลานอาจจะได้ยินเสียงแปลกๆหรือเห็นเงาแวบไปแวบมาที่หางตายายขอเตือนนะลูกหลานห้ามหันไปมองเด็ดขาดความลับที่คนโบราณท่านปกปิดไว้คือการทำตัวเป็นศูนย์กลางของจักรวาลในขณะนั้นเจ้าต้องคิดว่าตัวเจ้าคือแกนกลางที่เชื่อมดินกับฟ้าเข้าด้วยกันสิ่งรอบข้างจะเป็นอย่างไรก็เรื่องของมันถ้าเจ้าเสียสมาธิแม้เพียงเสี้ยววินาทีขุมทรัพย์ที่กำลังจะเปิดออกจะปิดตัวลงทันทีและพลังงานที่หลั่งไหลลงมาจะกลายเป็นภาระที่หนักอึ้งในใจเจ้าแทนเพราะเจ้าไม่สามารถรับมือกับพลังงานมหาศาลที่ท่านประทานมาให้ลูกหลานเอ๋ยการที่คนเราจะได้รับพรใหญ่มันต้องมีภาชนะที่ใหญ่พอจะรับน้ำใจจากสวรรค์ด้วยภาชนะในที่นี้คือสติและความมั่นคงของจิตถ้าใจเจ้ายังแกว่งเหมือนยอดไม้โดนลมเจ้าจะเอาพรที่ไหนไปรักษาไว้ได้ยายเห็นมาเยอะแล้วจุดธูปเสร็จถูกหวยเป็นล้านแต่ไม่ถึงเดือนเงินหมดเกลี้ยงแถมหนี้เพิ่มนั่นเพราะเจ้าได้พรมาในขณะที่ภาชนะของเจ้ามันรั่วร้าวแล้วถ้าเกิดว่าในช่วงวินาทีสำคัญนั้นมีเสียงกระซิบข้างหูเรียกชื่อเจ้าล่ะหรือถ้าเจ้าได้ยินเสียงคนร้องไห้คร่ำครวญล่ะลูกหลานจะทำอย่างไรเรื่องนี้แหละที่ยายจะขยี้ให้ฟังในตอนต่อไปเพราะเสียงปริศนาเหล่านี้คือตัวชี้วัดว่าสิ่งที่ตามเจ้ากลับบ้านจะเป็นเทพหรือจะเป็นผีร้ายที่มาสวมรอยเป็นบรรพบุรุษของเจ้าเสียงกระซิบจากมิติเร้นลับและการจำแนกเทพกับผีฟังยายนะลูกหลานเสียงที่ได้ยินน่ะมี2 ประเภทแรกคือเสียงแห่งทิพย์ของเหล่าเทวดาบริวารที่ท่านมาคอยอำนวยความสะดวกในพิธีเสียงแบบนี้จะทำให้เจ้าใจชื้น
รู้สึกสงบและเป็นเสียงที่นุ่มนวลชวนฟังเหมือนเสียงระฆังแก้วที่กังวานอยู่ในใจถ้าเจ้าได้ยินเสียงแบบนี้ให้เจ้าตั้งจิตขอบคุณและแผ่เมตตาออกไปให้กว้างที่สุดเพราะนั่นคือสัญญาณว่าเจ้าได้รับการปกป้องจากสวรรค์ชั้นโสรสพรหมอย่างสมบูรณ์แล้วแต่มันมีเสียงประเภทที่สองนี่แหละที่น่ากลัวคือเสียงที่ฟังแล้วใจคอไม่ดีเป็นเสียงกระซิบที่ดูรีบร้อนเสียงขู่ตะคอกหรือเสียงที่พยายามจะให้เจ้ารับปากอะไรบางอย่างเช่นตกลงไหมหรือรับไปสิลูกหลานเอ๋ยถ้าเจอแบบนี้ให้รู้ไว้เลยว่านั่นคือวิญญาณชั้นต่ำที่พยายามจะเข้ามาทำสัญญาซ้อนในพิธีของเจ้าเขาเห็นว่าเจ้ากำลังเปิดช่องทางการสื่อสารกับเบื้องบนเขาเลยพยายามจะแทรกแซงเพื่อเอาผลประโยชน์เข้าตัวมีเรื่องจริงที่เกิดขึ้นกับแม่ค้าคนหนึ่งชื่อป้าบุญแกไปจุดธูป16 ดอกเพื่อขอให้ขายของดีขณะที่แกกำลังหลับตาที่ฐานนิ่งๆแกได้ยินเสียงผู้ชายแก่ๆมากระซิบที่หูซ้ายว่าอยากรวยไหมถ้าอยากรวยให้หยดเลือดลงดิน3 หยดป้าบุญแกเกือบจะทำตามแล้วลูกแต่เดชะบุญที่แกนึกถึงคำที่ยายเคยเตือนไว้แกเลยนิ่งเสียไม่ขยับเขยื้อนปรากฏว่าพอแกไม่ทำตามเสียงนั้นก็เปลี่ยนจากเสียงนุ่มเป็นเสียงโกรธแค้นแล้วก็หายไปพร้อมกับลมที่พัดกระโชกแรงจนธูปแกดับเกือบหมดลูกหลานเห็นไหมว่าวิญญาณพวกนี้เขาเจ้าเล่ห์นักเขาจะใช้จุดอ่อนคือความอยากของเรามาเป็นเครื่องมือยายถึงได้บอกว่าการจุดธูป16 ดอกน่ะใจต้องนิ่งเหมือนหินผาใครจะเรียกใครจะกระซิบอะไรห้ามตอบรับเด็ดขาดวิธีแก้ที่ง่ายที่สุดเมื่อได้ยินเสียงไม่พึงประสงค์คือการสวดมนต์ในใจบทไหนก็ได้ที่เจ้าถนัดที่สุดพลังของพระพุทธคุณจะช่วยสร้างกำแพงแก้วขึ้นมาปกป้องจิตของเจ้าและการวิญญาณเหล่านั้นให้ออกห่างไปเองอีกเรื่องที่สำคัญคือการแยกแยะอาการขนลุกลูกหลานหลายคนถามยายว่ายายจ๋าหนูขนลุกสู้ไปทั้งตัวเลยแบบนี้คือเทวดามาใช่ไหมยายจะบอกให้ว่าขนลุกมี2 แบบนะลูกแบบแรกคือขนลุกแบบปิติมันจะเริ่มจากกลางหลังแล้วซ่านขึ้นมาถึงหัวทำให้รู้สึกสว่างวาบและมีความสุขแบบนี้แหละคือพลังงานชั้นสูงท่านมาแตะตัวแต่ถ้าขนลุกแบบสยองมันจะรู้สึกหนาวเหน็บลึกเข้าไปในกระดูกและจะรู้สึกเหมือนมีใครมาจ้องมองอยู่ด้านหลังตลอดเวลาแบบนี้คือวิญญาณสัมภเวสีท่านมารอสวนบุญหรือมารอก่อกวนพิธีของเจ้าถ้าลูกหลานรู้สึกขนลุกแบบสยองให้รีบกำธูปในมือให้แน่นขึ้นแต่ไม่ต้องเกรงแล้วบอกในใจว่าข้าพเจ้ามาเพื่อสื่อสารกับสวรรค์ชั้นโสรสสิ่งอื่นใดที่ไม่เกี่ยวข้องกันขอให้ออกไปเสียอย่าได้มาเบียดเบียนกันเลยการประกาศเจตจำนงที่ชัดเจนและเด็ดขาดแบบนี้จะทำให้วิญญาณเหล่านั้นเกรงกลัวบารมีของเจ้าเพราะในขณะที่เจ้าจุดธูป16 ดอกเจ้ามีศักดิ์ศรีเป็นถึงผู้สื่อสารกับฟ้าวิญญาณชั้นต่ำไม่มีสิทธิ์มาแตะต้องเจ้าได้ถ้าเจ้าไม่เปิดใจรับเขาเองจำไว้นะลูกหลานทุกเสียงที่ได้ยินทุกสัมผัสที่เกิดขึ้นมันคือบททดสอบความมั่นคงของรากฐานจิตถ้าเจ้าผ่านบททดสอบเรื่องเสียงและการสัมผัสนี้ไปได้ประตูขุมทรัพย์ที่แง้มอยู่จะเปิดออกกว้างจนเจ้าคาดไม่ถึงแต่สิ่งที่น่ากลัวกว่าเสียงกระซิบคือสิ่งที่ปรากฏออกมาจากขี้เถ้าธูปเมื่อธูปหมดก้านแล้วลูกหลานรู้ไหมว่ารอยหยักของขี้เถ้าธูป16 ดอกนั้นน่ะมันบอกอนาคตและเตือนภัยล่วงหน้าได้แม่นยำยิ่งกว่าตาเห็นเสียอีกรหัสลับจากกองธุลีและภาษาที่เทพเทวาทิ้งไว้ให้ดูถ้าลูกหลานเห็นขี้เถ้าธูปม้วนตัวเป็นเกลียวสวยงามไม่หักหล่นลงมาเป็นข้อๆแต่กลับเกาะเกี่ยวกันเป็นสายยาวพาดผ่านกันไปมาท่านว่านั่นคือวงล้อมแห่งโชคลาภแสดงว่าคำอธิษฐานของเจ้าได้รับแรงหนุนจากเทวดาทุกชั้นฟ้าพลังงานไหลลื่นไม่มีติดขัดใครเห็นแบบนี้ให้ใจชื้นได้เลยว่าสิ่งที่ขอไปน่ะใกล้จะสำฤทธิ์ผลแล้วล่ะลูกหลานเอ๋ยใจเจ้าจะรู้สึกเบาสบายเหมือนขนุนนกกลิ่นหอมจางๆจะยังคงอวนอยู่ในจมูกแม้ธูปจะดับไปแล้วแต่ในทางกลับกันถ้าขี้เถ้าธูปนั้นแตกหักเป็นท่อนสั้นๆกระจัดกระจายไม่เป็นทิศเป็นทางหรือที่ร้ายกว่านั้นคือขี้เถ้ามีสีดำคล้ำผิดปกติทั้งที่เป็นธูปหอมสีนวลลูกหลานเอ๋ยนี่คือสัญญาณเตือนที่เรียกว่าสะพานหักหมายถึงทางที่เจ้าพยายามจะเปิดนั้น
มีขวากหนามมหาศาลขวางกั้นอยู่ หรือเจ้ากรรมในายเวรเขายังไม่ยอมเปิดทางให้เจ้าอย่างแท้จริงขี้เถ้าที่แตกกระจายบอกถึงความวุ่นวายใจและการสื่อสารที่ขาดตอนในช่วงนี้เจ้าอาจจะรู้สึกอึดอัดใจอย่างบอกไม่ถูกเหมือนมีก้อนอะไรจุกอยู่ที่อกนั่นแหละคือพลังงานที่มันตีกลับมาหาเจ้ายายเคยเห็นเรื่องหนึ่งมีหลานชายคนหนึ่งแกเป็นคนใจร้อนอยากรวยทางลัดไปจุดธูป16 ดอกกลางลานบ้านพอธูปดับปุ๊บขี้เถ้ากลับกองระเนระนาดเหมือนมีใครเอาเท้าไปเขี่ยทั้งที่ลมก็นิ่งสนิทหลานคนนี้ไม่สนใจสะบัดก้นเดินหนีปรากฏว่าคืนนั้นแกฝันว่าบ้านทั้งหลังพังทลายลงมาทับตัวแกตื่นมาพร้อมกับอาการปวดหลังอย่างรุนแรงเหมือนมีของหนักทับอยู่นานนับเดือนยายต้องบอกให้แกไปทำพิธีขอขมาใหม่และครั้งนี้ต้องดูขี้เถ้าให้ดีถ้ามันยังแตกกระจายอยู่อีกแสดงว่าบุญบารมียังไม่ถึงต้องหมั่นสร้างบุญเพิ่มเสียก่อนอีกรูปทรงหนึ่งที่น่ากลัวคือขี้เถ้าที่ตั้งฉันขึ้นมาเป็นเส้นตรงเดียวๆในขณะที่ดอกอื่นล้มหมดท่านเรียกว่าเสาหลักโดดเดี่ยวมักจะบอกเหตุว่าเจ้ากำลังทำการนี้โดยไร้คนสนับสนุนหรืออาจจะมีภัยมาถึงตัวในรูปของถูกโดดเดี่ยวจากญาติพี่น้องขี้เถ้าทูปมันเป็นความละเอียดอ่อนของจิตนะลูกหลานเมื่อใจเรานิ่งขี้เถ้าจะเกาะตัวกันสวยงามตามกระแสสมาธิของเราแต่ถ้าใจเราแกว่งควันทูปที่พุ่งออกมาจะสั่นสะเทือนจนขี้เถ้าเสียรูปทรงไปหมดลูกหลานลองสังเกตดูสิเวลาที่ทูปมอดจนสุดก้านถ้ามีก้านใดก้านหนึ่งไม่หมดเหลือติดอยู่เพียงนิดเดียวห้ามทิ้งไว้อย่างนั้นนะลูกเพราะนั่นคือเตาะกรรมที่ยังถอนไม่ขึ้นให้ลูกหลานตั้งจิตขออโหสิกรรมอีกครั้งแล้วค่อยๆเก็บก้านทูปนั้นไปจัดการให้เรียบร้อยอย่าให้เหลือร่องรอยของความติดขัดทิ้งไว้บนพื้นดินเพราะความติดขัดเล็กๆน้อยๆในพิธีกรรมเนี่ยแหละที่จะกลายเป็นอุปสรรคใหญ่ในชีวิตจริงของเจ้าในภายหลังและที่สำคัญที่สุดอย่าอยากให้ลูกหลานมองดูสีของดินใต้กล่องขี้เถ้าด้วยถ้าดินตรงนั้นดูแห้งผากหรือมีรอยร้าวขึ้นมาทันทีหลังจากจุดธูปแสดงว่าเจ้าไปจุดทับที่แรงเกินไปพลังงานดินไม่รับพลังงานฟ้าแบบนี้ต้องรีบเอาน้ำมนต์มาประพรมเพื่อแก้เคล็ดด่วนๆเลยนะลูกหลานทุกอย่างที่เกิดขึ้นรอบกล่องขี้เถ้านั้นคือคำตอบจากธรรมชาติที่ส่งตรงถึงเจ้าแต่สิ่งที่น่ากลัวกว่าขี้เถ้าที่กองบนดินคือความรู้สึกที่เหมือนมีใครเดินตามมาข้างหลังตอนที่เราก้าวขาเข้าประตูบ้านความรู้สึกเย็นวาบที่ท้ายทอยหลังจากจบพิธีน่ะมันคือสัญญาณบอกว่าประตูมิติที่เจ้าเปิดไว้ยังไม่ได้ปิดลงอย่างสมบูรณ์และสิ่งที่ตามเจ้ามาน่ะมันอาจจะไม่ใช่สิ่งมงคลเสมอไปอาถรรพ์ก้าวข้ามธรณีประตูและเงาลึกลับที่ตามหลังพอเราทิ้งกองขี้เถ้านั้นไว้เบื้องหลังแล้วก้าวต่อไปนี่แหละลูกหลานเอ๋ยที่สำคัญที่สุดคือการเดินกลับเข้าบ้านคนโบราณท่านมีกฎเหล็กอยู่ข้อหนึ่งที่ห้ามลืมเด็ดขาดนั่นคือห้ามหันหลังกลับไปมองเป็นอันขาดเมื่อตัดสินใจเดินหันหลังให้กองธูปแล้วการหันหลังกลับไปมองเปรียบเสมือนการแสดงความอาลัยอาวรณ์หรือการเปิดโอกาสให้สิ่งที่ตามมาเห็นหน้าเจ้าชัดๆแล้วกระโดดเกาะหลังเจ้าเข้าบ้านมาด้วยลูกหลานต้องนึกภาพนะในขณะที่เจ้าจุดธูป16 ดอกเจ้าคือจุดศูนย์กลางของพลังงานที่ดึงดูดวิญญาณนับร้อยนับพันที่วนเวียนอยู่ในอากาศเมื่อเจ้าเสร็จธุระแล้วเจ้าต้องแสดงความเด็ดขาดว่าธุระของข้าเสร็จสิ้นแล้วการเดินเข้าบ้านด้วยฝีเท้าที่มั่นคงไม่วอกแวกคือการประกาศเขตแดนว่าเจ้ากำลังกลับเข้าสู่ที่พำนักที่วิญญาณเหล่านั้นไม่มีสิทธิ์รุกล้ำแต่ถ้าเจ้าหันหลังไปมองด้วยความสงสัยหรือเดินช้าๆเหมือนลังเลเงาดำเหล่านั้นจะถือวิสาสะตามเจ้าเข้าไปทันทียายจำได้แม่นมีคนในหมู่บ้านคนหนึ่งชื่อตาชดแกไปจุดธูป16 ดอกขอพรเรื่องคดีความพอจุดเสร็จตาชดแกเกิดความเสียดายธูปหรือกลัวไฟจะไหม้ใบไม้แห้งแกเลยเดินกลับไปกลับมาคอยดูธูปอยู่ตลอดเวลาพอกลับเข้าบ้านคืนนั้นตาชดแกบอกว่าแกได้ยินเสียงคนเดินลากเท้าวนอยู่รอบชานบ้านทั้งคืนพอกลับเปิดประตูออกไปดูก็ไม่เจอใครแต่พอแกปิดประตูเสียงนั้นก็กลับมาอีกแถมคราวนี้เสียงนั้นดังเข้ามาถึงข้างเตียงนอนเลยล่ะลูกหลานเอ๋ยนั่นเป็นเพราะตาชดแกไม่ตัดกระแสการที่แกเดินวนเวียนกลับไปดูธูปบ่อยๆทำให้เส้นทางวิญญาณมันเชื่อมต่อกับตัวแกไม่หลุดเสียทีวิธีที่ถูกต้องคือเมื่อปักธูปและอธิษฐานจิตเสร็จแล้ว
ให้เดินเข้าบ้านทันที และก่อนจะก้าวข้ามธรณีประตูบ้านลูกหลานต้องทำขั้นตอนสำคัญอย่างหนึ่งนั่นคือการล้างเท้าและปัดตัว น้ำที่ใช้ล้างเท้าควรเป็นน้ำสะอาดที่ใส่ส้มปล่อยหรือใบมะกรูดลงไปสักนิดเพื่อล้างอัปมงคลการล้างเท้าก่อนเข้าบ้านไม่ใช่แค่เรื่องความสะอาดของร่างกายนะลูกแต่เป็นการล้างธุลีวิญญาณที่อาจจะติดมากับฝีเท้าของเราในขณะที่ยืนทำพิธีกลางแจ้งล้างให้เกลี้ยงเกลาตั้งแต่ปลายนิ้วเท้าขึ้นมาถึงข้อเท้าพร้อมกับอธิษฐานในใจว่าสิ่งไม่ดีจงหลุดไปกับน้ำนี้อย่าได้ตามข้าพเจ้าเข้าบ้านเลยหลังจากล้างเท้าเสร็จให้ใช้มือทั้งสองข้างทำท่าปัดเสื้อผ้าตั้งแต่หัวไหล่ลงไปจนถึงปลายมือและปลายเท้าปัดออกไปข้างนอกบ้าน3 ครั้งเป็นการสลัดเอาไอพลังงานลบที่อาจจะเกาะอยู่ตามเสื้อผ้าให้หลุดออกไปขั้นตอนนี้คนรุ่นใหม่มักมองข้ามเพราะคิดว่าไร้สาระแต่ยายจะบอกให้ว่าวิญญาณบางประเภทเขาสามารถแฝงมาในรูปของไอเย็นหรือกลิ่นที่ติดเสื้อผ้าเรามาได้นะลูกหลานถ้าเราไม่ปัดออกเขาก็จะแฝงตัวอยู่ในบ้านเรานั่นแหละอีกเรื่องหนึ่งที่ยายอยากให้ระวังคือการพูดจาทันทีที่เข้าบ้านห้ามบ่นเรื่องความเหนื่อยเรื่องแดดร้อนหรือเรื่องที่ทำพิธีไม่สำเร็จเด็ดขาดการบ่นคือการคายพลังงานลบออกมาจากใจซึ่งจะไปดึงดูดสิ่งไม่ดีที่เพิ่งสลัดหลุดไปให้กลับมาหาเราใหม่ได้ง่ายที่สุดให้เข้าบ้านไปนั่งสงบนิ่งๆดื่มน้ำเย็นๆสักแก้วปรับธาตุในร่างกายให้สมดุลเสียก่อนแล้วค่อยเริ่มคุยเรื่องอื่นลูกหลานรู้ไหมว่าทำไมต้องซีเรียสเรื่องธรณีประตูนักเพราะธรณีประตูมีพระสยามเทวาธิราชหรือเจ้าที่เจ้าทางคอยดูแลอยู่การที่เราทำพิธีล้างตัวปัดตัวก่อนเข้าบ้านเป็นการบอกกล่าวท่านว่าข้าพเจ้ากลับมาแล้วในสภาพที่บริสุทธิ์ขอโปรดคุ้มครองบ้านเรือนของข้าพเจ้าด้วยถ้าเราเดินดุ่มๆเข้าไปพร้อมกับเงาดำที่เกาะหลังมาเจ้าที่ท่านอาจจะกั้นไม่ให้เราเข้าหรืออาจจะเกิดการปะทะกันของพลังงานจนทำให้คนในบ้านอยู่ไม่เป็นสุขที่ยายเล่ามาทั้งหมดเนี่ยไม่ใช่เพื่อให้ลูกหลานกลัวจนไม่กล้าทำนะแต่เพื่อให้ทำอย่างมีสติและรอบคอบเพราะการสื่อสารกับสวรรค์16ชั้นฟ้าเนี่ยมันได้ผลแรงและเร็วแต่ก็ต้องแลกมาด้วยความระมัดระวังที่สูงขึ้นตามไปด้วยแล้วถ้าเกิดว่าใครทำพลาดไปแล้วล่ะใครที่ตอนนี้รู้สึกว่ามีเงาตามหลังหรือชีวิตยิ่งแย่ลงหลังจากไปจุดธูปมาอย่าเพิ่งหมดหวังนะลูกหลานยายมีวิธีถอนคำสาบานและวิธีล้างอาถรรพ์ที่เห็นผลชะงักนักมนต์ชำระธาตุสี่และการถอนอาถรรพ์ที่เกาะกินใจมาตั้งใจฟังยายนะลูกหลานการที่เราทำพิธีผิดพลาดไปแล้วไม่ว่าจะเพราะความรู้เท่าไม่ถึงการหรือเพราะความใจร้อนอยากได้ผลเร็วก็ตามสิ่งที่เกิดขึ้นคือรอยด่างในกระแสจิตของเรารอยด่างนี้เปรียบเสมือนรอยเปื้อนบนผ้าขาวที่ดึงดูดแมลงวันให้เข้ามาตอมยิ่งทิ้งไว้นานรอยนั้นจะยิ่งลึกและดึงดูดเอาสิ่งอัปมงคลเข้ามาหาตัวเรามากขึ้นเรื่อยๆวิธีแก้ที่ยายใช้มาตั้งแต่สมัยสาวๆและเห็นผลชะงักนักคือการใช้พลังของธาตุสี่เข้ามาชำระล้างลูกหลานต้องเตรียมสิ่งที่เรียกว่าน้ำมนต์ธาตุสี่ด้วยตัวเองนะลูกไม่ต้องไปหาที่ไหนไกลให้หาน้ำสะอาดมา1 ขันใหญ่ๆนี่คือธาตุน้ำจากนั้นให้หาดินสีขาวหรือดินสอพองมาสักนิดนี่คือธาตุดินแล้วไปเด็ดใบส้มปล่อยหรือใบมะกรูดมาใส่ลงไปสิ่งเหล่านี้คือธาตุไม้ที่เกิดจากดินและน้ำและสุดท้ายคือแสงเทียนหรือความร้อนจากการตั้งจิตอธิษฐานนี่คือธาตุไฟเมื่อนำมารวมกันพลังของธรรมชาติจะช่วยปรับสมดุลในตัวเจ้าที่บิดเบี้ยวไปจากการทำพิธีที่ผิดยายเคยช่วยหลานคนหนึ่งแกไปจุดธูป16 ดอกกลางแจ้งในคืนเดือนดับเพื่อขอให้คนรักกลับมาซึ่งมันผิดทั้งการเวลาและผิดทั้งเจตนารมณ์หลังจากนั้นแกกลายเป็นคนนอนไม่หลับฝันร้ายทุกคืนว่ามีมือมืดๆมาฉุดกระชากขาแกมาหายายด้วยใบหน้าที่ซูบซีดยายเลยให้แกไปนั่งอยู่กลางแจ้งในวันที่แดดจัดๆแล้วให้นำน้ำมนต์ธาตุสี่ที่เตรียมไว้มาวางตรงหน้ายายบอกแกให้หลับตาแล้วกล่าวคำถอนคำสาบานที่เคยพูดไว้แบบผิดๆการถอนคำสาบานไม่ใช่การยกเลิกความดีนะลูกแต่มันคือการบอกกล่าวต่อฟ้าดินว่าข้าพเจ้าชื่อนามสกุลได้กระทำไปด้วยความเขลา
ขอยกเลิกพันธสัญญาที่เป็นพิษและขออโหสิกรรมต่อสิ่งที่ข้าพเจ้าได้ล่วงเกินไปในขณะที่พูดคำนี้ลูกหลานต้องจินตนาการว่ามีสายโซ่ดำๆที่พันรอบตัวเราค่อยๆหลุดร่วงลงสู่พื้นดินเมื่อพูดจบแล้วให้นำน้ำมนต์นั้นมารดที่เท้าและล้างหน้าล้างตาให้สะอาดลูกหลานรู้ไหมว่าทำไมต้องล้างที่เท้าก่อนเพราะเท้าคือส่วนที่สัมผัสกับพื้นดินที่เจ้าเคยไปยืนจุดธูปแบบผิดๆพลังงานลบมันจะซึมเข้าทางฝ่าเท้าได้ง่ายที่สุดการล้างเท้าด้วยน้ำมนต์ท่าสี่เป็นการตัดกระแสไม่ให้สิ่งที่ตามมาสามารถเชื่อมต่อกับเจ้าได้อีกเมื่อเท้าสะอาดใจเจ้าจะเริ่มมั่นคงขึ้นความรู้สึกหนักที่บ่าจะค่อยๆจางหายไปเหมือนหมอกควันที่โดนแสงแดดเผาแต่สิ่งที่สำคัญยิ่งกว่าน้ำมนต์คือความเด็ดขาดของดวงจิตเมื่อเจ้าล้างมลทินออกไปแล้วเจ้าห้ามกลับไปคิดถึงเรื่องเก่าๆที่เคยทำพลาดอีกละเพราะความห่วงกังวลเปรียบเสมือนสะพานที่เจ้าสร้างขึ้นมาใหม่เพื่อวิญญาณตนเดิมเดินกลับมาหาเจ้าได้อีกครั้งให้มองไปข้างหน้าคิดถึงแต่สิ่งดีๆและความตั้งใจใหม่ที่บริสุทธิ์กว่าเดิมการล้างอาถรรพ์จะสำเร็จสมบูรณ์ได้ก็ต่อเมื่อเจ้าปิดประตูใจไม่รับเอาความมืดดำนั้นกลับมาอีกยายอยากให้ลูกหลานทุกคนเข้าใจว่าพลังของธรรมชาติแรงกว่าอาถรรพ์ใดๆในโลกถ้าเรารู้จักใช้อย่างถูกต้องและมีความกตัญญูต่อดินน้ำลมไฟสิ่งชั่วร้ายไม่มีวันทำอะไรเราได้หรอกลูกหลานเอ๋ยและเมื่อเจ้าทำพิธีล้างอาถรรพ์นี้เสร็จแล้วเจ้าจะรู้สึกเหมือนได้ชีวิตใหม่ร่างกายจะกระปรี้กระเป๋าขึ้นตาจะดูสว่างสดใสขึ้นนั่นแหละคือสัญญาณว่าทางที่เคยตันกำลังจะเปิดออกแล้วล่ะแต่ลูกหลานอย่าเพิ่งชะล่าใจนะการล้างอาถรรพ์คือการทำความสะอาดบ้านครั้งใหญ่แต่หลังจากบ้านสะอาดแล้วเจ้าจะทำอย่างไรให้บ้านนั้นสว่างไสวและมีกลิ่นหอมที่ชวนให้เทวดาท่านอยากมาสถิตอยู่นานๆเพราะความลับของการเปิดทางสวรรค์16ชั้นฟ้าที่ยั่งยืนที่สุดไม่ใช่การจุดธูปแค่ครั้งเดียวแล้วจบไปแต่มันคือการเลี้ยงกระแสบุญให้คงอยู่กับตัวเจ้าตลอดเวลากลิ่นทิพย์นำโชคและเครื่องหอมที่ผีเกรงเทวดารักมาฟังยายนะลูกหลานเมื่อเราล้างบ้านจนสะอาดเอี่ยมอ่องจากอาถรรพ์เก่าๆแล้วขั้นตอนต่อมาที่สำคัญไม่แพ้กันคือการปรุงแต่งบรรยากาศในชีวิตเราให้เป็นที่พอพระทัยของเหล่าเทพเจ้า16ชั้นฟ้าลูกหลานรู้ไหมว่าสิ่งที่เทวดาท่านโปรดปรานที่สุดและเป็นสิ่งที่วิญญาณชั้นต่ำหวาดกลัวที่สุดคืออะไรนั่นก็คือกลิ่นหอมที่บริสุทธิ์นั่นเองลูกหลานเอ๋ยในทางโบราณท่านสอนว่ากลิ่นคืออาหารของทิพย์วรกายเวลาเราไปทำพิธีกลางแจ้งเราใช้ควันธูปสื่อสารแต่ในชีวิตประจำวันเราต้องใช้กลิ่นหอมในการกักเก็บพลังงานดีๆไว้ในบ้านกลิ่นหอมจากธรรมชาตินี่แหละลูกที่เป็นเกราะป้องกันชั้นเลิศถ้าบ้านของเจ้ามีกลิ่นที่หอมสะอาดเย็นสบายใจของเจ้าก็จะสงบเมื่อใจสงบเทวดาที่รักษาตัวเจ้าท่านก็จะมีกำลังบารมีมากขึ้นแต่ถ้าบ้านไหนเหม็นอับเต็มไปด้วยขยะและกลิ่นไม่พึงประสงค์วิญญาณชั้นต่ำจะชอบใจนักเพราะมันเหมือนที่อยู่ของพวกเขานั่นแหละยายถึงอยากแนะนำให้ลูกหลานลองหาเครื่องหอมที่สกัดจากธรรมชาติแท้ๆมาใช้ดูนะลูกไม่ว่าจะเป็นธูปหอมเกรดดีที่ไม่มีสารเคมีหรือน้ำมันหอมระเหยจากพืชพันธุ์มงคลอย่างเช่นกลิ่นดอกบัวกลิ่นกฤษณาหรือกลิ่นกุหลาบป่าสิ่งเหล่านี้มันมีพลังในการปรับเปลี่ยนพลังงานลบให้กลายเป็นพลังงานบวกได้อย่างน่าอัศจรรย์เลยล่ะกลิ่นหอมที่สกัดจากธรรมชาติจะช่วยชำระล้างอากาศที่ขุ่นมัวภายในบ้านช่วยให้จิตใจของลูกหลานผ่อนคลายจากความเครียดสะสมและที่สำคัญที่สุดคือมันช่วยสร้างอาณาเขตทิพย์ที่วิญญาณเร่ร่อนไม่กล้าก้าวข้ามเข้ามาลูกหลานเคยสังเกตไหมเวลาเราเข้าไปในโบสถ์เก่าๆหรือศาลศักดิ์สิทธิ์ที่เขามีการจุดเครื่องหอมอยู่สม่ำเสมอเราจะรู้สึกขนลุกแบบปิติและใจจะนิ่งขึ้นมาทันทีนั่นแหละคืออำนาจของกลิ่นมงคลยายมักจะสอนลูกหลานเสมอว่าการใช้เครื่องหอมหรือน้ำมันหอมระเหยที่สกัดจากธรรมชาติมาอบห้องนอนหรือห้องทำงานจะช่วยแก้ปัญหาเรื่องการนอนไม่หลับที่เกิดจากจิตฟุ้งซ่านได้ดีนักและยังช่วยเปิดประสาทสัมผัสให้เรารับสัญญาณมงคลจากเทวดาได้ชัดเจนขึ้นด้วยนะลูกการที่เรามีเครื่องหอมคุณภาพดีที่ไร้สารพิษไว้ติดบ้านมันไม่ใช่แค่เรื่องของความสวยงามหรือรสนิยมแต่มันคือการทำบุญด้วยกลิ่นอย่างหนึ่งเมื่อใดที่ลูกหลานสัมผัสกลิ่นหอมเหล่านั้น
จิตของเจ้าจะถูกยกระดับขึ้นสู่ความละเอียดทันที เมื่อจิตเจ้าละเอียดเจ้าก็จะมีกำลังในการอธิษฐานจิตต่อสวรรค์16ชั้นฟ้าโดยไม่ต้องพึ่งธูปจำนวนมากๆอยู่บ่อยๆเลยล่ะลูกหลานเอ๋ยกลิ่นหอมจะทำหน้าที่เป็นสายใยเชื่อมโยงบุญบารมีให้คงอยู่กับตัวเจ้าตลอดวันและยังช่วยให้คนรอบข้างรู้สึกเมตตาเอ็นดูเจ้าอย่างเป็นธรรมชาติอีกด้วยนะลูกจำไว้นะลูกกลิ่นหอมที่มาจากธรรมชาติคือตัวแทนของความดีงามและความจริงใจเทพท่านรับรู้ได้ด้วยกลิ่นนี้แหละถ้าเจ้าเป็นคนใจดีคิดดีและมีกลิ่นหอมมงคลคอยเสริมบารมีชีวิตเจ้าจะเหมือนติดปีกจะหยิบจับอะไรก็ง่ายดายไปเสียหมดความขัดข้องที่เคยมีก็จะค่อยๆมาลายหายไปเพราะเจ้าได้สร้างสวรรค์ในบ้านของตัวเองขึ้นมาแล้วนั่นเองแต่อย่าลืมนะลูกหลานถึงแม้เจ้าจะมีเครื่องหอมที่ดีที่สุดในโลกแต่ถ้าเจ้าลืมทำสิ่งที่เรียกว่าการแบ่งปันบุญให้กับผู้ที่ล่วงลับไปแล้วพรที่เจ้าขอมาก็อาจจะสำฤทธิ์ผลได้ไม่เต็มที่ยายมีวิธีสุดท้ายที่จะทำให้การจุดธูป16ดอกและการใช้กลิ่นหอมมงคลของเจ้านั้นส่งผลสะเทือนไปถึง3โลกเพื่อให้เจ้าได้เป็นลูกหลานที่สวรรค์รักและดินก็เกรงใจอย่างแท้จริงสายใยบุญสัมพันธ์และการรักษาพรให้สถิตมั่นสิ่งที่ลูกหลานต้องทำทันทีเมื่อรู้สึกว่าชีวิตเริ่มคลี่คลายคือการแบ่งปันบุญลูกหลานรู้ไหมว่าทำไมต้องแบ่งเพราะในโลกวิญญาณน่ะมันมีกฎของความสมดุลอยู่เมื่อเจ้าได้รับพลังงานดีๆมามหาศาลเจ้าต้องกระจายพลังงานนั้นออกไปบ้างเพื่อให้พื้นที่ในตัวเจ้าว่างพอที่จะรับพรใหม่ๆเข้ามาได้อีกการแบ่งปันบุญในที่นี้ไม่ใช่แค่การเอาเงินไปถวายวัดนะลูกหลานเอ๋ยแต่มันคือการแผ่เมตตาให้กับดวงวิญญาณที่เขาไม่มีโอกาสเหมือนเจ้าโดยเฉพาะเหล่าสัมภเวสีที่อาจจะเคยมาห้อมล้อมตอนเจ้าจุดธูปนั่นแหละเจ้าจงบอกกล่าวในใจว่าผลบุญใดที่ข้าพเจ้าได้รับจากสวรรค์ชั้นโสรสในครั้งนี้ข้าพเจ้าขอแบ่งปันให้แก่เจ้ากรรมนายเวรและวิญญาณทั้งหลายที่วนเวียนอยู่รอบตัวข้าพเจ้าขอให้ท่านทั้งหลายได้รับส่วนบุญนี้และโมทนาไปพร้อมกับข้าพเจ้าด้วยการทำแบบนี้คือการเปลี่ยนศัตรูให้กลายเป็นมิตรวิญญาณที่เคยจ้องจะตามเจ้ากลับบ้านด้วยความหิวโหยพอเขาได้รับส่วนบุญที่บริสุทธิ์เขาก็จะกลายเป็นผู้ที่คอยปกป้องคุ้มครองเจ้าแทนนี่แหละคือภูมิปัญญาโบราณที่เรียกว่าตัดไฟแต่ต้นลมและอีกเรื่องที่ยายอยากจะย้ำนักย้ำหนาคือการรักษาความสะอาดของจิตผ่านทางสัมผัสรอบตัวอย่างที่ยายเคยบอกไปเรื่องกลิ่นหอมมงคลนั่นแหละลูกหลานเอ๋ยถ้าบ้านของเจ้ายิ่งมีเครื่องหอมที่สกัดจากธรรมชาติแท้ๆคอยอบอวลอยู่เสมอมันจะช่วยให้ใจของเจ้าไม่ตกต่ำลงไปหาความเศร้าหมองได้ง่ายๆเครื่องหอมที่มีคุณภาพสูงและไร้ซึ่งสารเคมีเจือปนนั้นจะช่วยชำระล้างไอเสียจากความเครียดและความเหนื่อยล้าที่เจ้าแบกมาจากนอกบ้านช่วยให้บรรยากาศในที่พักอาศัยของเจ้ากลายเป็นวิมานขนาดย่อมซึ่งเป็นที่ชื่นชอบของเทวดาที่รักษาตัวเจ้าเป็นอย่างมากลูกหลานต้องเข้าใจว่าการใช้เครื่องหอมหรือน้ำมันหอมระเหยที่มาจากธรรมชาติจริงๆนั้นมันช่วยแก้ปัญหาเรื่องจิตที่วอกแวกและอารมณ์ที่แปรปรวนได้ดีนักเมื่อลมหายใจของเจ้าได้รับกลิ่นที่บริสุทธิ์สมองจะผ่อนคลายจิตจะเข้าสู่สมาธิได้เร็วขึ้นทำให้การสื่อสารกับสิ่งศักดิ์สิทธิ์ในครั้งต่อๆไปมีพลังมากขึ้นหลายเท่าตัวยายถึงอยากให้ลูกหลานมีเครื่องหอมมงคลติดบ้านไว้เสมอเพราะมันคือการสร้างเกราะป้องกันทางพลังงานที่นุ่มนวลที่สุดแต่แข็งแกร่งที่สุดไม่ให้สิ่งอัปมงคลที่มองไม่เห็นก้าวข้ามเข้ามาทำร้ายความสุขในครอบครัวของเจ้าได้การที่ลูกหลานได้ยินเรื่องราวที่ยายเล่ามาทั้งหมดนี้จนถึงตอนนี้ยายถือว่าเป็นบุญสัมพันธ์ที่เรามีต่อกันนะลูกไม่ใช่เรื่องบังเอิญที่พวกเจ้าจะมากดติดตามหรือมานั่งฟังยายพร่ำสอนแบบนี้ยายอยากให้พวกเจ้าลองคอมเมนต์แบ่งปันประสบการณ์ของตัวเองดูบ้างนะว่าหลังจากที่ได้รับความรู้เรื่องการจุดธูป16ดอกที่ถูกต้องไปแล้วชีวิตของพวกเจ้าเปลี่ยนไปในทางที่ดีขึ้นอย่างไรหรือใครที่เคยเจอเรื่องแปลกๆก็เล่าสู่กันฟังได้เพื่อเป็นวิทยาทานแก่คนอื่นและอย่าลืมกดติดตามและแบ่งปันเรื่องราวนี้ออกไปให้กว้างขวางนะลูกเพราะการให้ธรรมะและการให้ความรู้ที่ถูกต้องคือธรรมทานที่ยิ่งใหญ่ที่สุดมันจะกลายเป็นบุญบารมีสะสมให้เจ้าได้รับพรจากสวรรค์ได้ง่ายขึ้นไปอีกก่อนจะจบตอนที่17นี้ยายอยากให้ลูกหลานตั้งสติให้มั่นพรที่ยิ่งใหญ่ที่สุดไม่ได้อยู่ที่ก้านธูปแต่อยู่ที่ความกตัญญูและสติในทุกลมหายใจของเจ้าเอง
และในตอนสุดท้ายที่กำลังจะถึงนี้ยายจะบอกความลับขั้นสูงสุดที่สรุปเอาแก่นแท้ของสวรรค์16ชั้นฟ้ามาไว้ในที่เดียวเพื่อให้พวกเจ้าได้เข้าถึงความรุ่งเรืองที่ไม่มีวันดับสูญวิมานในใจและการบรรลุถึงโสรสพรหมมาถึงตอนสุดท้ายแล้วนะลูกหลานเอ๋ยขยับเข้ามาใกล้ๆยายจะบอกความลับที่เป็นยอดของยอดวิชาให้ฟังตลอดเวลาที่เราคุยกันเรื่องการจุดธูป16 ดอกกลางแจ้งเพื่อสื่อสารกับสวรรค์ชั้นโสรสนั้นลูกหลานอาจจะคิดว่ามันคือเรื่องภายนอกคือเรื่องของธูปของลมของดินและของเทวดาบนฟ้าแต่ในความเป็นจริงแล้วลูกหลานเอ๋ยสวรรค์16ชั้นนั้นมันสถิตอยู่ในตัวของเจ้าเองด้วยนั่นแหละคนโบราณท่านสอนไว้ว่าร่างกายมนุษย์คือจำลองของจักรวาลใจของเรานี่แหละคือพระพรหมผู้สร้างการที่เจ้าจุดธูป16 ดอกเพื่อขอเปิดทางสว่างข้างนอกจริงๆแล้วมันคือกุศโลบายให้เจ้าเปิดทางใจของตัวเอง16 ห้องให้สะอาดให้สว่างและให้สงบเมื่อใจของเจ้าบรรลุถึงความว่างและความเมตตาที่แท้จริงได้เมื่อไหร่เมื่อนั้นแหละที่เจ้าจะไม่ต้องพึ่งพาธูปแม้แต่ดอกเดียวเพราะเสียงกระซิบในใจเจ้าจะดังไปถึงหูของเทพเจ้าได้ทันทีอยากให้ลูกหลานจำภาพการจุดธูป16 ดอกไว้เป็นเครื่องเตือนใจทุกครั้งที่เจ้าเห็นควันธูปให้เจ้านึกถึงความอ่อนน้อมถ่อมตนทุกครั้งที่เห็นเปลวไฟให้เจ้านึกถึงความเพียรที่จะทำความดีและทุกครั้งที่เห็นขี้เถ้าที่มอดดับให้เจ้านึกถึงความไม่เที่ยงของชีวิตพรจากสวรรค์ที่แท้จริงไม่ใช่เงินทองมหาศาลเสมอไปแต่มันคือการที่เจ้ามีสติปัญญาในการใช้ชีวิตให้มีความสุขท่ามกลางความทุกข์ได้ต่างหากลูกหลานเอ๋ยชีวิตคนเรามันสั้นนักอย่ามัวแต่เสียเวลาไปกับการลองผิดลองถูกแบบไม่มีความรู้ยายเอาเรื่องราวเหล่านี้มาเล่าให้ฟังเพื่อให้พวกเจ้าได้มีเกราะคุ้มกันกายและใจไม่ให้ตกเป็นเหยื่อของความเชื่อที่ผิดหรือวิญญาณที่คอยจะจ้องทำร้ายการจุดธูป16 ดอกที่ถูกวิธีที่ยายสอนไปคือการให้เกียรติธรรมชาติให้เกียรติบรรพบุรุษและให้เกียรติตัวเองเมื่อเจ้าให้เกียรติทุกสรรพสิ่งทุกสรรพสิ่งก็จะย้อนกลับมาส่งเสริมเจ้าเองยายขออวยพรให้ลูกหลานทุกคนที่ฟังมาจนถึงวินาทีนี้จงมีแต่ความสุขสวัสดิ์พิพัฒน์มงคลขอให้ประตูสวรรค์16 ชั้นฟ้าจงเปิดออกต้อนรับคำอธิษฐานที่บริสุทธิ์ของพวกเจ้าขอให้เจ้ากรรมนายเวรจงอโหสิกรรมและกลายเป็นมิตรผู้คอยเกื้อหนุนและขอให้ทุกย่างก้าวของเจ้าต่อจากนี้เต็มไปด้วยแสงสว่างที่ไม่มีวันมอดดับไปจากใจจำคำยายไว้นะทำดีให้ถึงพร้อมพูดดีให้เป็นพรและคิดดีให้เป็นพลังแล้วชีวิตของเจ้าจะสูงส่งยิ่งกว่าชั้นฟ้าโสรสพรหมเสียอีกวันนี้ยายเหนื่อยแล้วขอตัวไปพักผ่อนก่อนนะลูกหลานมีอะไรก็อย่าลืมบอกกล่าวกันไว้ในบุญสัมพันธ์ของเราล่ะนอนหลับให้สบายในอ้อมกอดของเทวดานะลูกหลานทุกคนสวัสดี